สวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่หลอนตามสั่งอยู่กับผมครับ11LC เรื่องราวในวันนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ค่อนข้างที่อยากจะให้ทุกคนได้รับฟังกันมากๆเลยเพราะว่าเรื่องราวในวันนี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เขาเองเนี่ยได้ไปพบเจอเรื่องราวสยองขวัญที่ผมคิดว่าไม่น่าจะเคยเกิดขึ้นและทุกคนเนี่ยอาจจะไม่เคยฟังเรื่องราวเรื่องนี้มาก่อนอย่างแน่นอนเพราะเนื่องจากว่าผู้ฟังทางบ้านท่านนี้ครับได้ไปพบเจอกับผีในรูปของอสูรกายเรื่องในวันนี้นะครับอยากจะให้ทุกคนเนี่ยใช้วิจารณญาณในการรับฟังเป็นพิเศษเลยซึ่งผีตนนี้ครับที่เขาไปเจอมาเนี่ยมันเป็นต้นเหตุที่ทำให้ครอบครัวของเขาเนี่ยแหละครับถึงขั้นบ้านแตกสาแหลกขาดแล้วใครก็ตามครับที่เข้าไปยุ่งกับเรื่องราวเรื่องนี้ผีตนนั้นจะมาทำร้ายมารังควานซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นนั่นแหละครับทำผู้ฟังทางบ้านท่านนี้ที่ส่งเรื่องราวเรื่องนี้เข้ามาเนี่ยเกือบจะสูญเสียลูกชายไปเลยเรื่องในวันนี้นะครับเนื้อหาค่อนข้างที่จะยาวผมไม่อยากจะทุกคนเนี่ยพลาดแม้แต่ตอนเดียวเลยล่ะครับไม่อยากจะทุกคนเนี่ยเผลอหยุดไปตอนไหนแล้วกลับมาฟังอีกทีหนึ่งกลัวจะไม่รู้เรื่องครับอยากจะให้ฟังเรื่องราวเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นคลิปยันจบคลิปเลยเอาละครับเพื่อไม่เสียเวลาเรื่องราวต่อไปนี้จะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆโดยเรื่องราวในวันนี้ครับเป็นประสบการณ์สุดหลอนที่ส่งมาจากผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งผมขออนุญาตใช้นามสมมุติว่าคุณตี้นะครับโดยส่วนตัวแล้วครับคุณตี้เองเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวผีเพราะหลายคนเนี่ยมักจะบอกว่าเธอนั้นเนี่ยมีเซนส์ตัวเธอเองเนี่ยก็พอจะรู้อยู่บ้างแล้วแหละครับมักจะเห็นผีเห็นวิญญาณมาตั้งแต่เด็กๆจนทำให้ความกลัวนี่แหละครับมันกลายเป็นเรื่องเคยชินไปซะแล้วเธอเนี่ยจึงไม่ค่อยกลัวพวกผีพวกวิญญาณเท่าไหร่เว้นแต่ว่าผีตัวนั้นที่จะได้เห็นเนี่ยถ้าเกิดโผล่มาแบบน่ากลัวหรือมาปรากฏตัวกระทันหันเนี่ยเธอจะยังรู้สึกตกใจแล้วก็แอบกลัวอยู่เล็กน้อยแต่ถ้าหากว่าเป็นผีที่เห็นมาแต่ไกลๆหรือมีเวลาให้เธอได้ตั้งหลักเนี่ยเธอจะไม่ค่อยกลัวมากนักเธอมักจะแกล้งมองผ่านแล้วก็ทำเป็นไม่สนใจอะไรประมาณนั้นพูดง่ายๆก็คือเป็นคนที่เห็นผีแบบเห็นจนบ่อยจนรู้สึกว่าการเห็นผีเห็นวิญญาณเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนกับเธอเห็นเป็นคนนี่แหละครับเห็นเป็นตัวเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเธอเห็นแล้วเนี่ยเธอก็จะแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แกล้งตาบอดไปเหมือนกับประมาณว่าใครที่เขาพูดกันมาเหมือนประมาณว่าแบบถ้าเกิดเราเห็นผีเนี่ยอย่าทำให้ผีมันเห็นว่าเรานั้นเห็นเขาอันนี้คือเรื่องจริงเลยแหละครับใครที่เห็นบ่อยๆเนี่ยก็จะรู้ดีครับว่าจะต้องปฏิบัติในการใช้ชีวิตประจำวันอะไรยังไงเรื่องในวันนี้ครับที่อยากจะมาถ่ายทอดทุกคนได้รับฟังกันเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่สามารถพูดได้เลยว่าเธอเนี่ยกลัวกับสิ่งที่ได้เห็นและได้สัมผัสในช่วงเวลานั้นจริงๆเรื่องราวของเธอนี่นะครับเกือบจะได้นำไปถ่ายทอดในรายการผีรายการหนึ่งมาก่อนแล้วแต่ด้วยความที่ว่ามันมีเหตุขัดข้องบางอย่างเพราะว่าในขณะที่เธอเนี่ยจะเล่าให้กับทีมงานได้รับฟังกันเนี่ยเธอเหมือนมีอาการประมาณว่าเล่าเรื่องนี้ไม่ออกทั้งที่เรียบเรียงเรื่องราวเรื่องนี้เอาไว้แล้วแท้ๆแต่ไม่ว่ายังไงเนี่ยก็เล่าไม่ได้ครับเล่าไปมันก็ติดขัดเมื่อลองไปเล่าให้เพื่อนฟังเนี่ยน้องฟังมันก็เล่าไม่ออกเช่นเดียวกันเธอจึงตัดสินใจครับไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วเวลาที่จะเล่าเนี่ยรู้สึกเหมือนจะมีอะไรติดอยู่ที่ลำคอเล่าไปเล่ามามันจะอึกอักภายในเนี่ยเหมือนกับสมองมันสับสนวุ่นวายเรียบเรียงเนื้อหาไม่ค่อยได้ทั้งนั้นที่ตัวเองเนี่ยนะครับจัดระเบียบเรียบเรียงความคิดทุกอย่างไว้หมดแล้วเธอก็เลยสงสัยว่าน่าจะมีอะไรบางอย่างเนี่ยไม่อยากให้เธอนำเรื่องราวเรื่องนี้ไปเล่าที่ไหนอย่างแน่นอนซึ่งในเมื่อไม่อยากให้เธอเล่าเนี่ยเธอก็เลยส่งเรื่องราวเรื่องนี้นะครับมาให้ผมเองเนี่ยเป็นคนเล่าแทนโดยเรื่องราวในวันนี้ครับเป็นอีกประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวคุณตี้จริงๆท่านผู้ฟังทางบ้านจะต้องใช้วิจารณญาณในการฟังอย่างสูงเลยนะครับโดยคุณตี้เนี่ยฝากบอกกับผมว่าหากไม่เชื่อเรื่องนี้เนี่ยก็ขอให้ท่านผู้ฟังคิดซะว่ามันคือนิทานเรื่องหนึ่งก็แล้วกันเรื่องในวันนี้ครับต้องพาทุกคนย้อนกลับไปประมาณ10 ปีที่แล้วเห็นจะได้ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่คุณตี้ครับย้ายจากกรุงเทพไปอยู่บ้านแฟนที่ต่างจังหวัดใหม่ๆเป็นแถบจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานตอนล่างครับเธอและแฟนเนี่ยเป็นคู่รัก LGBT ซึ่งเธอเองเนี่ยจะมีแฟนชื่อว่าคุณนิ่มแล้วทั้งสองคนนี้ครับยังมีลูกชายที่เลี้ยงด้วยกันอีก1 คนหลังจากที่ย้ายกลับไปอยู่ที่ต่างจังหวัดพวกเธอเนี่ยก็หาทำธุรกิจเล็กๆกันไม่ว่าจะเป็นการเปิดร้านขายของชำ
ขายอาหารตามสั่งขายน้ำเพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยที่ยังไม่ได้ย้ายมาอยู่ด้วยกันที่ต่างจังหวัดคุณนิ่มแฟนของเธอเนี่ยก็มักจะเล่าเรื่องที่บ้านเรื่องสมัยเด็กหรือเรื่องที่คุณนิ่มเนี่ยเติบโตมายังไงอะไรแบบนี้ให้ฟังซึ่งคุณนิ่มเองก็มักจะเล่าถึงสามีภรรยาคู่หนึ่งครับที่คุณนิ่มเนี่ยนับถือเคารพมากๆนอกเหนือจากพ่อและแม่เนื่องจากว่าช่วงวัยที่สมัยคุณนิ่มเนี่ยเด็กๆเนี่ยครับมักจะมีปัญหาครอบครัวทำให้ชีวิตเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากแต่ก็ได้สามีภรรยาคู่นี้นี่แหละครับที่คอยช่วยเหลือให้งานให้เงินให้ที่นอนบ้างในบางที่คุณนิ่มเนี่ยมีปัญหาสามีภรรยาคู่นี้ครับแกเป็นชาวมุสลิมคุณนิ่มเนี่ยจะเรียกแกว่าปากัมมะที่แปลว่าพ่อกับแม่ตามภาษาคนมุสลิมเขาเรียกกันนั่นแหละครับที่บ้านของป้ากับม้าเนี่ยเขาทำธุรกิจเปิดเขียงขายเนื้อป้ากับม้าเนี่ยมีลูกเยอะมากและลูกทุกคนเนี่ยก็อายุไล่เลี่ยกันเป็นผู้ชาย3คนผู้หญิง2คนลูกชายคนโตเนี่ยชื่อฟานคนถัดมาชื่อติมเป็นลูกชายคนที่2ส่วนลูกชายคนที่3นี่แหละครับชื่อว่าฟาส่วนคนที่4เป็นผู้หญิงชื่อรายาคนที่5เนี่ยเป็นผู้หญิงเหมือนกันชื่อเฟียซึ่งหากมองดูผิวเผินแล้วพี่น้องบ้านนี้เนี่ยเขาดูไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่เพราะมักจะมีเรื่องทะเลาะโต้เถียงกันตามภาษาพี่น้องเมื่อเธอย้ายมาอยู่ที่บ้านของนิ่มแบบถาวรคุณนิ่มเองเนี่ยก็ได้พาเธอไปแนะนำให้กับครอบครัวของป้ากับม้าได้รู้จักว่าเธอเนี่ยเป็นแฟนของนิ่มนะคุณนิ่มก็พาคุณตี้นี่แหละครับไปบอกกับป้ากับม้าว่านี่ตี้แฟนของหนูค่ะอะไรประมาณอย่างนี้ซึ่งหลังจากที่เธอเนี่ยไปอยู่ที่นั่นได้ประมาณปีแรกๆครับก็ได้มีการไปมาหาสู่กันจนสนิทกับครอบครัวของป้ากับม้าทุกคนเวลามีเรื่องอะไรที่จะให้คอยช่วยเหลือเนี่ยหรือบางครั้งเนี่ยจะไปกินข้าวด้วยกันจนความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองบ้านเนี่ยเรียกได้ว่าสนิทสนมกันเลยแต่ว่าก็มีอยู่อย่างหนึ่งนี่แหละครับที่คุณตี้เนี่ยรู้สึกไม่ค่อยชอบนั่นก็คือบ้านของป้ากับม้าเนี่ยแกมีตำแหน่งของบ้านหลังนั้นอยู่ตรงทาง3แพร่งพอดีเธอเนี่ยเคยถามนิ่มว่าบ้านอยู่ตรงทาง3แพร่งแบบนี้ทำไมครอบครัวของป้ากับม้าเนี่ยถึงอยู่กันได้แต่นิ่มก็บอกกับเขาประมาณว่าก็ป้ากับม้าแกเป็นอิสลามไม่ได้ถือเรื่องพวกนี้หรอกและอีกอย่างหนึ่งคือทุกครั้งที่ไปบ้านหลังนั้นคุณตี้เนี่ยจะรู้สึกอึดอัดมากๆอึดอัดเหมือนกับคนที่แบบหายใจไม่ค่อยทั่วท้องซึ่งเธอเนี่ยจะมีอาการแบบนี้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ไปเหยียบบ้านของป้ากับม้าเลยทำให้เธอเนี่ยรู้สึกแปลกๆทุกครั้งที่เวลาไปบ้านป้ากับม้าช่วงตอนที่เธอไปอยู่ที่นั่นเนี่ยตอนประมาณเข้าปีที่2เธอเริ่มรู้สึกอึดอัดกับบ้านหลังนั้นมากจนทนไม่ไหวเลยยอมบอกกับนิ่มครับบอกไปตรงๆเลยว่านิ่มเขาไม่อยากจะไปบ้านป้ากับม้าเลยอะทุกครั้งที่ไปมันอึดอัดมันหายใจไม่ออกบรรยากาศไม่ค่อยดีแล้วก็ยังได้ถามนิ่มครับเรื่องหนึ่งที่มันติดอยู่ในใจมาตลอดเลยว่าถามจริงๆที่บ้านป้ากับม้าเนี่ยแกเลี้ยงพวกอะไรไว้หรือเปล่าพวกผีกุมารหรือผีอะไรแบบนี้ไหมแต่นิ่มก็บอกกับเธอว่าป้ากับม้าแกเป็นอิสลามแกจะไปเลี้ยงกุมารเหมือนกับพวกเราได้ยังไงเลี้ยงไม่ได้มันขัดต่อศาสนาเขาซึ่งถึงแม้ว่านิ่มจะตอบมาแบบนั้นตัวของคุณตี้เองแกก็ยังรู้สึกอึดอัดอยู่ในใจลึกๆอยู่ดีแหละครับเพราะว่าบรรยากาศในบ้านหลังนั้นเนี่ยมันดูอึดอัดมันดูแปลกๆอาจจะเป็นเพราะสิ่งหนึ่งที่เธอเนี่ยเคยเห็นแต่ไม่ได้เล่าให้ใครฟังเพราะมันเป็นเรื่องที่อธิบายได้ยากและเธอเนี่ยต้องถูกหาว่าบ้าอย่างแน่นอนถ้าเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเรื่องเนี่ยมันเริ่มจากที่ชั้น2ของบ้านที่เธออยู่มันจะสามารถมองเห็นบ้านของป้ากับม้าได้พอดีเพราะว่ามันอยู่ไม่ไกลกันมากบางครั้งเนี่ยเธอจะมองไปที่บ้านหลังนั้นตอนกลางคืนเธอจะเห็นเหมือนมันมีตัวอะไรสักอย่างนี่แหละครับโดดใส่หลังคาบ้านของป้ากับม้าอยู่บ่อยและบางครั้งไอ้ตัวนั้นเนี่ยมันจะรูปร่างคล้ายๆกับประมาณว่าตัวใหญ่ๆเหมือนมนุษย์ร่างยักษ์ๆตัวดำๆทมิฬนี่แหละครับมันกระโดดไปมาอยู่บนหลังคาบ้านป้ากับม้าอยู่บ่อยบางครั้งที่เธอเห็นเนี่ยเหมือนไอ้ตัวนั้นมันจะรู้ว่าตัวของคุณตี้เองเนี่ยเห็นมันเนี่ยจะกระโดดมายืนอยู่ตรงจั่วบ้านของป้ากับม้าแล้วก็หันหน้ามาให้เธอเห็นซึ่งสิ่งที่เธอเห็นเนี่ยมันเกินกว่าจินตนาการมนุษย์เราไปมากลักษณะเนี่ยมันคล้ายกับอสูรกายร่างมันก็เหมือนคนจริงๆนี่แหละครับแต่ว่ามันมีขนสีดำไปทั้งตัวดวงตาของมันเนี่ยแดงฉานถ้าจะอธิบายให้เห็นภาพครับ
อสูรกายตัวนี้เนี่ยมันรูปร่างคล้ายกับบิ๊กฟุตของต่างประเทศเลยนะครับแต่ว่าตัวมันจะดำสนิทขนมันจะพองตาแดงกล่ำมากแล้วเวลาที่เธอเห็นมันเนี่ยจะได้ยินเสียงเป็นเสียงแหบๆยาวๆเหมือนพวกเสียงสัตว์ร้องแบบโอ้ยตัวของมันเนี่ยมีขนาดประมาณเท่าตัวของคุณตี้แต่ว่าใหญ่กว่าเพียงเล็กน้อยที่เธอรู้เนี่ยเพราะว่ามีครั้งหนึ่งที่เธอได้เห็นแบบมันผ่านตาแบบอยู่ใกล้ๆพอดีช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ป้าเนี่ยครับแกไม่สบายแล้วมะเนี่ยก็ไม่อยู่บ้านเพราะว่าแกเนี่ยกลับไปเยี่ยมบ้านที่ต่างจังหวัดพร้อมกับพวกลูกๆทำให้ในตอนนั้นเนี่ยบ้านหลังนั้นครับมีแค่ป้าเนี่ยอยู่คนเดียวตัวของคุณตี้เองเนี่ยก็เห็นใจแกแล้วก็เป็นห่วงแกเพราะว่าแกเนี่ยใจดีกับพวกเขาทั้งสองคนมากเลยตั้งใจว่าเดี๋ยวจะไปทำกับข้าวให้แกกินโดยเธอเนี่ยจะทำเป็นผัดกะเพราเนื้อราดข้าวแล้วก็เตรียมนมไปประมาณ2 กล่องให้แกเนี่ยได้กินด้วยซึ่งหลังจากที่เธอเนี่ยเตรียมกับข้าวเสร็จครับเป็นเวลาประมาณเกือบจะ6 โมงเย็นเธอรีบเดินเอาข้าวเนี่ยนะครับไปให้ป้าที่บ้านโดยทันทีแบบไม่รีรออะไรเพราะว่าอยากจะเอาไปให้แกก่อนที่ฟ้าจะมืดเนื่องจากว่าเธอเนี่ยไม่ชอบไปบ้านป้ามืดๆตอนกลางค่ำกลางคืนบ้านหลังนั้นเนี่ยเวลาที่ตอนกลางคืนทีไรมันจะยิ่งมีความน่ากลัวกว่าตอนเช้ากว่าตอนกลางวันซะอีกเธอเนี่ยรู้สึกอึดอัดเหมือนโดนจับจ้องอยู่ตลอดเวลาในตอนที่เธอกำลังเปิดรั้วเปิดประตูเข้าไปนั้นนี่แหละครับเธอได้มองลอดประตูเข้าไปข้างในก่อนซึ่งมันจะสามารถมองเห็นข้างในบ้านได้เลยเพราะว่าประตูบ้านเนี่ยเปิดเอาไว้ตลอดที่หน้าห้องนอนของป้าเนี่ยเธอเห็นเหมือนมีใครบางคนกำลังยืนอยู่ทีแรกเนี่ยเธอคิดว่าป้าเนี่ยที่เดินออกมาจะมาเอาข้าวเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเธอได้โทรไปบอกแกก่อนแล้วว่าเดี๋ยวจะเอาข้าวไปให้นะคะป้าเลยไม่รู้สึกเอะใจหรือสนใจอะไรมากนักแต่จังหวะที่เธอเนี่ยกำลังเดินเข้าไปใกล้จะถึงตัวบ้านประตูห้องนอนของป้าเนี่ยดันเปิดออกมาพร้อมกับตัวของป้าเนี่ยที่เดินออกมาจากห้องนั่นทำให้เธอถึงกับหยุดชะงักแล้วนึกว่าคนที่เธอเพิ่งเห็นเมื่อกี้เนี่ยมันคือใครกันใจของเธอตอนนั้นเนี่ยเริ่มเต้นเร็วเพราะว่าเธอเนี่ยรู้ตัวเองดีว่าเธอเพิ่งจะเห็นมีคนยืนอยู่หน้าห้องแต่เธอเนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไรออกไปหลังจากที่ป้าเนี่ยค่อยๆเดินออกมาจากห้องจนมาถึงจุดที่เธอเนี่ยยืนอยู่เธอก็ยื่นข้าวให้แกครับแล้วก็บอกกับแกประมาณว่ากินข้าวกินยาพักผ่อนเยอะๆนะครับป้าแกเนี่ยก็รับข้าวของเธอไปเธอก็เตรียมตัวที่จะหันหลังกลับเพราะสิ่งที่เธอเจอเมื่อกี้เนี่ยทำให้เธอเนี่ยไม่อยากจะอยู่ต่อแม้แต่สักวินาทีแต่จู่ๆครับป้าแกเนี่ยก็พูดขึ้นมาก่อนว่าตี้เดี๋ยวสิเข้าไปดูโทรศัพท์ให้ป้าหน่อยมันเป็นอะไรไม่รู้เสียงมันหายเวลาคนโทรมาไม่ได้ยินเลยพอแกพูดแบบนั้นไปครับเธอเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆเธอก็เดินตามป้าเนี่ยเข้าไปในบ้านเดินเข้าไปที่ห้องนอนของแกภายในห้องนอนของแกเนี่ยมันจะไม่ใหญ่มากหรอกครับมีเพียงแค่เตียง5 ฟุตตู้เสื้อผ้า1 ตู้แล้วก็มีโต๊ะเล็กๆที่แกเนี่ยชาร์จแบตโทรศัพท์ทิ้งเอาไว้ป้าแกก็ชี้ไปที่โต๊ะเล็กๆในห้องนั้นนั่นแหละครับแล้วแกก็พูดว่าจัดการให้ป้าทีนะป้าทำไม่เป็นเดี๋ยวป้าไปเข้าห้องน้ำก่อนพอแกพูดจบครับแกก็เดินออกจากห้องนอนไปทิ้งให้เธอเนี่ยอยู่ในห้องเพียงลำพังบรรยากาศตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับทุกๆครั้งที่เธอเข้ามาในบ้านหลังนี้เธอรู้สึกอึดอัดยิ่งอยู่คนเดียวแบบนี้ยิ่งวังเวงเหมือนไม่ได้อยู่ในบ้านคนสักเท่าไหร่เธอรีบเดินไปยังโต๊ะเล็กๆตัวนั้นแล้วหยิบโทรศัพท์ของแกที่ชาร์จแบตเอาไว้เนี่ยมาดูทำให้ตัวเองเนี่ยต้องหันหลังให้กับประตูเธอเนี่ยยืนกดตั้งค่าโทรศัพท์อะไรไปเหมือนว่าแกจะเปิดโหมดปิดเสียงเอาไว้ระหว่างที่กำลังแก้โทรศัพท์ให้ป้านี่อยู่นี่แหละครับหูของเธอเนี่ยก็พันไปได้ยินเสียงเหมือนมีคนกำลังเดินมาเป็นเสียงฝีเท้านี่แหละครับเดินอยู่ในบ้านเนื่องจากว่าบ้านของแกเนี่ยมันเป็นบ้านชั้นเดียวและแกก็ปูเสื่อน้ำมันเอาไว้ทั้งบ้านเวลาใครเดินไปไหนมาไหนเนี่ยจะได้ยินเสียงเป็นเสียงเอกลักษณ์เลยซึ่งถ้าบ้านใครเนี่ยปูเสื่อน้ำมันก็จะรู้ดีครับพอเธอได้ยินเสียงเหมือนกับคนเดินมาแล้วเนี่ยครับดังจอบจับมาเธอก็รู้เลยว่าน่าจะเป็นป้าที่กำลังจะเดินเข้ามาในห้องเพราะว่าในวันนี้เนี่ยมีเพียงแค่ป้าครับที่อยู่บ้านคนเดียวเธอเนี่ยหันเหลือบไปมองด้านหลังนิดนึงหางตาก็เห็นเหมือนกับว่าป้าเนี่ยกำลังเดินก้มหัวหลบวงกบประตูเข้ามาเธอก็เลยพูดว่านี่ป้ามือป้าน่าจะไปกดเปิดโหมดปิดเสียงเงียบเอาไว้โทรศัพท์เลยไม่ได้ยินแต่หลังจากที่เขาพูดจบครับกลับไม่มีเสียงอะไรตอบกลับมาเลย
เธอจึงหันกลับไปมองที่ประตูซึ่งปรากฏว่าไม่มีใครเดินเข้ามาในห้องเลยสักคนทั้งที่เธอได้ยินเสียงเดินเข้ามาอย่างชัดเจนและหางตาก็เห็นว่ามีคนเดินเข้ามาแน่ๆเธอตกใจอยู่ตรงนั้นสักพักใหญ่ๆจนกระทั่งได้ยินเสียงหนึ่งมันเป็นเสียงกลอนประตูห้องน้ำนี่แหละครับดังแกลกและป้าเนี่ยก็เดินออกมาจากห้องน้ำเดินมาถึงเนี่ยแกก็มายืนพิงวงกบประตูแล้วก็กอดอกครับมองเธอแล้วพูดประมาณว่าเป็นไงบ้างล่ะตี้โทรศัพท์มันเปิดเสียงได้ไหมเธอก็ตอบไปด้วยเสียงสั่นๆครับว่าได้จ้ะป้าน่าจะไปกดเปิดโหมดเงียบโทรศัพท์เอาไว้มันเลยไม่มีเสียงในตอนที่เธอตอบนี่แหละครับเธอก็ได้แต่แอบสังเกตแกไปด้วยทำให้รู้ว่าตัวของแกเนี่ยเตี้ยกว่าประตูคืบใหญ่ๆเลยแต่คนที่เธอเห็นจากหางตาเนี่ยมันเป็นตัวร่างสูงๆจะเข้าประตูบานนี้เนี่ยถึงขั้นต้องก้มหัวหลบวงกบเดินประตูเข้ามาแสดงว่าคนที่เธอเห็นเนี่ยน่าจะสูงมากๆในหัวตอนนั้นเนี่ยนึกสงสัยสิ่งนั้นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่อีกหนึ่งใจหนึ่งก็คือเธอคิดไปถึงอสุรกายตัวนั้นไอ้ตัวที่เห็นว่ากระโดดอยู่บนหลังคาบ้านป้าอยู่เป็นประจำนั่นแหละครับเพราะว่าเธอเนี่ยไม่เคยเห็นวิญญาณอื่นๆเลยในบ้านหลังนี้นอกเสียจากอสุรกายตัวนั้นที่มาปรากฏตัวเห็นอยู่บ่อยๆจังหวะนั้นเนี่ยมือของเธอทั้งสองข้างครับก็เปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อมือเนี่ยเปียกเหงื่อเต็มไปหมดเธอรีบยื่นโทรศัพท์ให้ป้าแล้วก็บอกว่าขอตัวกลับก่อนนะป้าพอดีหนูมีธุระด่วนหลังจากวันนั้นครับที่เธอเนี่ยได้เจอกับตัวเองแบบใกล้ๆก็เริ่มรู้สึกเครียดเพราะรูปลักษณะของมันเนี่ยบ่งบอกชัดเจนได้เลยว่าน่าจะไม่ใช่วิญญาณที่ดีเธอเนี่ยเริ่มสงสัยว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่จนเริ่มรู้สึกกลัวซึ่งตามที่เกริ่นไปในตอนต้นนะครับปกติเนี่ยเธอจะไม่ใช่เป็นคนที่กลัวผีเวลาเห็นเนี่ยก็จะทำเป็นมองไม่เห็นมองผ่านไปแต่คราวนี้มันไม่ใช่แค่ความกลัวในผีหรืออสุรกายตัวนั้นอย่างเดียวแต่มันคือความกลัวที่เธอเนี่ยไม่สามารถบอกได้ว่าตัวเองเนี่ยกำลังกลัวอะไรอยู่และสิ่งนั้นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ตัวเธอเนี่ยไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนแน่นอนครับว่าถ้าจะถามป้าเนี่ยก็ไม่กล้าอย่างแน่นอนเพราะว่านิ่มเนี่ยเคยพูดเอาไว้ว่าห้ามถามเรื่องผีเรื่องวิญญาณหรือพวกผีสางนางไม้กับบ้านหลังนี้เป็นอันขาดซึ่งหลังจากวันนั้นครับตัวของเธอเองเนี่ยก็ยังคงเห็นอสุรกายตัวนั้นเนี่ยอยู่เรื่อยๆโดยมันจะมาปรากฏตัวให้เห็นเป็นแบบแวบๆไปแวบมายิ่งถ้าเป็นวันโกนวันพระเนี่ยจะเห็นชัดมากๆบางครั้งเห็นเป็นรูปร่างเหมือนกับอสุรกายนี่แหละครับมันกำลังไต่อยู่บนหลังคาบางครั้งก็เห็นว่ามันยืนอยู่ในบ้านของป้ากับมะบ้างหรือบางครั้งมันจะปรากฏมารูปแบบของเงาเป็นเงาดำๆซึ่งก็จะเห็นอยู่อย่างนี้มาเรื่อยๆจนช่วงประมาณปีใหม่ของปีที่2ที่เธอเนี่ยย้ายมาอยู่ที่นี่วันนั้นเนี่ยบ้านป้ากับม้าเนี่ยแกกินเลี้ยงกันช่วงประมาณ6 โมงเย็นครับม้าเนี่ยก็เดินมาชวนเธอกับนิ่มเนี่ยไปกินเลี้ยงด้วยกันที่บ้านของแกแต่เธอก็รีบปฏิเสธไปครับว่าเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยพอดีจะไปแวะไปบ้านพ่อแล้วจะไปสวดมนต์ข้ามปีกันซึ่งความรู้สึกจริงๆของเธอตอนนั้นเนี่ยไม่อยากจะไปที่บ้านหลังนั้นครับก็เลยหาเรื่องมาปฏิเสธไปเพราะในความรู้สึกของเธอเนี่ยคือเหมือนในผีตัวนั้นเนี่ยมันจะไม่อยากให้เธอเนี่ยไปที่บ้านหลังนั้นมันเหมือนมีมวลไม่ดีเนี่ยบางอย่างอยู่ซึ่งอธิบายออกมาแบบเป็นแผ่ออกมาเป็นความรู้สึกไม่ได้เลยแหละครับเธอเนี่ยอยากจะบอกว่าความรู้สึกในวันนั้นเนี่ยคือแบบไม่อยากจะไปบ้านหลังนั้นจริงๆแต่ว่ามะเนี่ยแกก็ขยันขยอครับอยากจะให้ตัวของคุณตี้แล้วก็คุณนิ่มเนี่ยไปกินข้าวด้วยกันซึ่งแน่นอนว่าตัวของเธอเนี่ยพยายามบ่ายเบี่ยงและปฏิเสธท่าเดียวไม่ว่าอย่างไรเนี่ยก็จะไม่ไปบ้านหลังนั้นจากที่เห็นเนี่ยมะเห็นว่ายังไงเธอกับแฟนก็ไม่ยอมไปแกก็เลยยอมเดินกลับบ้านไปครับแล้วแกก็บอกมาว่าไม่เป็นไรในตอนที่แกเนี่ยเดินกลับไปแล้วนิ่มเนี่ยที่กำลังเก็บของอยู่ในร้านก็เดินมาพูดกับเธอว่าฟานมากับม้าเหรอเธอวันนี้แปลกจังไม่เห็นกินวิตามิวเลยฟานเนี่ยก็คือลูกชายคนโตของป้ากับม้านั่นแหละครับพอนิ่มถามเธอมาแบบนี้เธอก็รู้สึกงงครับเพราะว่าคนที่มาชวนในครั้งนี้เนี่ยมีแค่มะคนเดียวที่มาเธอก็ตอบกับนิ่มไปประมาณว่ามะมาคนเดียวนะเธอแต่นิ่มเนี่ยกลับทำหน้าไม่เชื่อนิ่มยืนยันเสียงแข็งย้ำกับเธออีกว่าก็เขาเห็นว่ามีคนยืนอยู่หลังมะจริงๆนะ
เป็นคนที่ดูสูงสูงกว่ามะรูปร่างน่าจะเป็นฟานจะไม่ใช่ฟานได้ยังไงพอนิ่มพูดย้ำมาแบบนี้เธอคิดว่ามันน่าจะไม่ปกติแล้วในใจเนี่ยพันรู้สึกโชคดีที่ตัดสินใจไม่ไปบ้านหลังนั้นหลังจากที่ม้าเนี่ยเดินกลับไปได้สักพักรายาลูกคนที่4ของบ้านหลังนั้นเนี่ยก็เดินมาซื้อน้ำแดง2 ขวดซึ่งมันผิดวิสัยของรายามากเพราะว่าน้องเนี่ยจะไม่ค่อยชอบกินน้ำอัดลมเธอก็เลยพูดแซวรายาไปประมาณว่ารายาวันนี้มาเปลี่ยนแนวหรอรายาเนี่ยก็ยิ้มแล้วก็ตอบกับเธอประมาณว่าเปล่าจ้าจะเอาไปให้กุมารหนูขอหวยกับกุมารในบ้านแล้วถูก3 ตัวตรงได้เงินเป็น10,000เลยซื้อไปให้เขากินหน่อยพอนิ่มที่เป็นแฟนของเธอเนี่ยได้ยินอย่างนั้นก็รีบเดินไปถามรายาด้วยสีหน้าที่จริงจังเลยครับว่าทำอย่างนั้นไม่ได้นะมันบาปนะที่แฟนของคุณตี้ครับคุณนิ่มเนี่ยทักท้วงบอกว่าอย่าถามเรื่องนี้กับบ้านป้ากับม้าเนี่ยเพราะเนื่องจากว่าเธอเองนี่แหละครับคลุกคลีอยู่กับบ้านของป้ากับม้ามานานจะรู้ว่าอะไรเนี่ยควรไม่ควรแต่รายาก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกให้แค่ครั้งเดียวเองไม่ได้เลี้ยงซะหน่อยพอพูดจบแล้วครับรายาเนี่ยก็จ่ายเงินแล้วก็เดินกลับไปที่บ้านทันทีหลังจากที่รายาเนี่ยเดินกลับบ้านไปนิ่มก็ยังไม่จบครับเดินมาหาคุณตี้แล้วก็พูดกับเธอประมาณว่าแบบนี้มันไม่ได้นะเธอมันบาปเลยนะมันผิดเลยนะเนี่ยทำไมรายาทำแบบนั้นน่ะเธอก็ได้บอกกับนิ่มไปประมาณว่าเรามันคนนอกบอกเท่าที่บอกได้ก็พอปล่อยเขาไปเถอะนิ่มเองเนี่ยก็ยอมปล่อยไปไม่ได้คิดอะไรอีกเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของเขาจริงๆจากนั้นเนี่ยเธอทั้ง2 คนก็ปิดร้านไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เตรียมของหลังจากที่ทำอะไรเสร็จเนี่ยแล้วก็พากันออกไปข้างนอกเธอกับแฟนนี่แหละครับรวมถึงลูกชายเนี่ยพากันไปสวดมนต์ข้ามปีที่วัดกว่าจะสวดมนต์เสร็จเนี่ยก็ปาไปเวลาเกือบจะตี 1แล้วครอบครัวของเธอ3 คนพ่อแม่ลูกพากันขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับจากวัดในตอนประมาณตี 1ซึ่งขากลับเนี่ยพวกเธอได้แวะร้านสะดวกซื้อเลยได้ใช้เส้นทางที่ต้องขี่ผ่านบ้านของป้ากับมะในตอนที่กำลังขี่ผ่านบ้านป้ากับมะไปลูกชายของเธอเนี่ยก็ทักขึ้นมาว่าดูสิมีคน2 คนยืนอยู่บนหลังคาบ้านด้วยพอเธอได้ยินลูกชายพูดแล้วนั่นแหละครับใจของเธอเนี่ยตกไปอยู่ตาตุ่มตอนนั้นเนี่ยลูกชายของเธอก็ยกมือชี้ไปที่หลังคาบ้านของป้ากับมะเธอก็รีบพูดสวนไปทันทีเลยครับว่าสงสัยหนูง่วงนอนนะเนี่ยตาฝาดเลยอย่ามองดูนู่นหมาของเราจะออกมารับเราแล้วเธอก็ชี้ไปทางหน้าบ้านให้ลูกชายดูหมาที่เลี้ยงเอาไว้ครับเพราะว่าตอนนี้มันกำลังจะออกมารับเราลูกชายเนี่ยเลิกสนใจสิ่งที่อยู่บนหลังคาบ้านของป้ากับมะแล้วก็หันไปดูหมาที่บ้านแทนซึ่งพอหลังจากที่ถึงบ้านเนี่ยเธอก็รีบพาลูกเนี่ยครับไปล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็เข้านอนโดยทันทีซึ่งพอเธอเนี่ยพาลูกชายเข้านอนได้สักพักจู่ๆนิ่มเนี่ยก็วิ่งมาหาในห้องนอนด้วยสีหน้าที่ตื่นตระหนกบอกให้เธอเนี่ยออกไปดูที่หน้าบ้านด้วยกันพอได้ยินเสียงดังโวกเวกโวยวายอะไรก็ไม่รู้เธอเห็นสีหน้าของนิ่มเนี่ยที่เป็นแฟนของเธอตอนนั้นเนี่ยดูตกใจแบบสุดขีดมากๆเธอก็พอรู้สึกตกใจไปด้วยเลยรีบพากันเดินออกไปที่หน้าบ้านซึ่งพอเดินออกไปนี่นะครับก็เจอเข้ากับมะที่เดินมาที่บ้านของเธอพอดีมะเนี่ยมีท่าทีที่ตื่นตระหนกแล้วก็ร้อนใจมากๆสีหน้าของมะตอนนี้เนี่ยเหมือนแกจะร้องไห้มามะบอกกับเธอแล้วก็นิ่มว่านิ่มตี้ไปช่วยแยกติมหน่อยติมเมาแล้วอาละวาดตีป้าตีน้องมั่วไปหมดเลยพอเธอได้ยินมะบอกแบบนั้นครับเธอก็รู้สึกตกใจมากทำไมติมลูกชายคนที่2เนี่ยถึงเป็นแบบนั้นได้เพราะลูกๆบ้านนี้เนี่ยไม่เคยอาละวาดหรือตีคนในครอบครัวมาก่อนและติมเนี่ยก็เป็นคนที่คอยดูแลพ่อแม่และน้องๆตลอดแต่ณสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีอะไรมาสอบถามหาความอะไรได้เลยครับเธอแล้วก็นิ่มเนี่ยพากันวิ่งไปที่บ้านของมะพอพวกเธอไปถึงที่บ้านของป้ากับมะนี่นะครับแค่เธอเดินเข้าไปในเขตรั้วบ้านแค่ก้าวเดียวก็ได้ยินเสียงของร่วงเลยครับเป็นเสียงของหนักๆเลยนะครับร่วงใส่หลังคาโรงรถเสียงดังปังตอนนั้นเนี่ยเธอตกใจกับเสียงนั้นมากเธอเนี่ยขนลุกพรึบไปทั้งตัวตั้งแต่หัวจดเท้าความรู้สึกไม่ดีเนี่ยมันปะทะเข้าหน้าจนแบบขาเนี่ยเริ่มที่จะก้าวไม่ค่อยออกถึงกับชะงักไปชั่วหนึ่งเลยนะครับแต่เธอเนี่ยก็ฮึดใจสู้เพราะว่าต้องเข้าไปช่วยมะเนี่ยแหละครับห้ามลูกชายแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเธอเนี่ยก็อยากจะรู้ว่ามันเป็นอะไรกันแน่ทำไมถึงทะเลาะกันได้หลังจากที่เธอนี่แหละครับเดินผ่านเข้ารั้วบ้านมาแล้วก็จะต้องเดินผ่านโรงรถของบ้านก่อนถึงจะเข้าไปในบ้านได้
ซึ่งระหว่างโรงรถนี่แหละครับแล้วก็บ้านเนี่ยมันจะมีช่องว่างอยู่เพราะว่าโรงรถที่บ้านของป๊ากับม้าเนี่ยมันจะสูงกว่าหลังคาบ้านทำให้เห็นมีช่องว่างระหว่างหลังคาบ้านกับหลังคาโรงรถประมาณเกือบจะ1.20 เมตรเห็นจะได้ในตอนที่เธอเดินผ่านโรงรถของบ้านแกไปนี่แหละครับเธอก็ดันเหลือบไปเห็นรูปร่างของอะไรบางอย่างอยู่ตรงช่องว่างนั้นแต่เธอยังไม่ทันได้หันไปดูแบบให้มันชัดๆจู่ๆมันก็มีเสียงเอะอะโวยวายจากข้างในบ้านมันดึงดูดความสนใจของเธอซะก่อนสิ่งที่เธอเห็นตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนกับแววตาของใครบางคนสีของมันเนี่ยแดงกล่ำจ้องมองเธอที่เธอกำลังจะเดินผ่านเข้าไปในบ้านตอนนั้นเนี่ยพอเธอได้ยินเสียงคนโวยวายครับทำให้เธอเนี่ยมองข้ามร่างนั้นแล้วก็รีบวิ่งเข้าไปในบ้านเมื่อเข้าไปสู่ในบ้านแล้วนี่แหละครับเธอก็เห็นว่าติมกับฟานก็คือลูกชายคนแรกแล้วก็คนที่สองเนี่ยกำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงทะเลาะกันอยู่ที่กลางบ้านฟานี่แหละครับลูกชายคนที่3ทำได้แต่ยืนดูส่วนน้องสาว2คนเนี่ยก็ยืนมองพี่ชาย2คนทะเลาะกันหน้าตาเนี่ยดูเศร้าตอนนั้นเนี่ยตัวของเธอก็แอบทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันครับได้แต่ยืนมองอยู่เฉยๆเธอเนี่ยรีบไปจับ2คนนั้นแยกออกจากกันถึงแม้ว่าเธอจะเป็นผู้หญิงแต่ก็ถึกมากครับด้วยความที่เธอเนี่ยสูงประมาณ180หนักประมาณ90 กิโลจะได้แถมคุณตี้เนี่ยยังออกกำลังกายทุกวันทำให้เธอค่อนข้างที่จะมีแรงมากครับเธอเนี่ยก็พอที่จะฟัดกับผู้ชาย2คนเนี่ยที่เล็กกว่าเธอได้อยู่แล้วเธอเข้าไปกระชากติมที่กำลังนั่งค่อมต่อยฟานอยู่อย่างสุดแรงติมตอนนั้นเนี่ยหลุดกลิ้งออกมาติมนะครับมีเลือดที่ข้างหน้าแล้วหันมาทำท่าเหมือนจะต่อยสวนเธอก็เลยตะคอกใส่เสียงดังลั่นเลยครับเพื่อเรียกสติเธอก็ตะคอกไปว่าไอ้ติมหยุดเลยนะแล้วมันก็ได้ผลครับติมเนี่ยมันเห็นว่าเธอเนี่ยจับเขาแยกออกมาติมก็ยอมหยุดมือซึ่งปกติแล้วครับเด็กๆบ้านนี้เนี่ยจะค่อนข้างเชื่อฟังเธอเพราะว่าเธอเนี่ยเคยช่วยน้องๆจากเหตุการณ์ที่ยากลำบากมาหลายครั้งทำให้น้องๆเนี่ยเกิดความเคารพติมเนี่ยยอมหยุดอย่างว่าง่ายและพอติมหยุดครับจมูกของเธอก็พันได้กลิ่นเหม็นเน่าบางอย่างซึ่งมันเป็นกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนกับกลิ่นอะไรบางอย่างนี่แหละครับมันอยู่ใกล้ตัวเธอมากๆเธอเนี่ยรีบยกมือของตัวเองขึ้นมาดมก็ใช่เลยครับกลิ่นเหม็นเนี่ยมันเหมือนกับติดอยู่ที่มือของเธอพอเธอสูดดมเนี่ยเธอก็รู้เลยครับว่ากลิ่นเหม็นเน่านี้เนี่ยมันมาจากมือของเธอที่เธอเนี่ยเพิ่งจะไปสัมผัสตัวของติมมากลิ่นมันเหม็นราวกับว่าติมเนี่ยไปนอนกิ้งเกือกอยู่ที่กองหมาเน่ายังไงอย่างนั้นตอนนั้นเนี่ยเธอกำลังจะอ้าปากถามติมครับว่ามันเหม็นอะไรอย่างนี้แต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรครับฟานเนี่ยก็ลุกขึ้นมาตะคอกใส่ติมจากนั้นเนี่ย2พี่น้องก็มีปากเสียงกันอีกครั้งซึ่งเท่าที่เธอจับใจความได้เนี่ยเรื่องที่พวกเขาทะเลาะกันเนี่ยมันประมาณว่าเหมือนมีใครบางคนนี่แหละครับมันประพฤติผิดในกามผิดลูกผิดเมียคนอื่นแน่นอนว่าเรื่องนี้เนี่ยเธอไม่เข้าไปยุ่งอย่างแน่นอนครับแต่ก็มีอยู่เรื่องนึงที่เธอต้องถามเพราะจู่ๆเนี่ยเขาลุกขึ้นมาทำร้ายพ่อของตัวเองซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วครับว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ดีและมันก็บาปมากเธอเองก็เลยถามติมไปประมาณว่าแล้วทำไมต้องมาทำร้ายป้าอย่างนั้นน่ะมันบาปนะในตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับติมจะพูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องเธอก็จับใจความได้ประมาณว่าเขาได้ยินฟานเนี่ยเป่าหูป้าเรื่องมะว่าอย่างงู้นอย่างนี้แต่ติมเนี่ยพูดยังไม่ทันจบฟานก็พูดสวนขึ้นมาเลยว่ากูไม่เคยพูดมึงอย่ามาบ้าในขณะที่ฟานเนี่ยกำลังพูดเธอก็หันไปมองหน้าของติมด้วยแล้วเธอก็ต้องตกใจจนเผลอถอยหลังไปก้าวหนึ่งเลยแหละครับเพราะว่าเธอเนี่ยเห็นเงาดำอยู่ข้างหลังของติม2 มือของมันเนี่ยเหมือนกับจับไหล่ของติมเอาไว้แล้วหน้ามันเนี่ยก็จะเอียงข้างมาเหมือนกระซิบอะไรบางอย่างข้างหูติมและที่มันพีคไปกว่านั้นคือมะเนี่ยที่ยืนอยู่ข้างๆเธอได้เขย่าแขนเธอเบาๆแล้วก็กระซิบมาว่าอย่าทักมันนะอย่าทักมันนะอย่าทักมันนะเธอเนี่ยได้ยินมะกระซิบแบบนั้นนะครับว่าอย่าทักมันนะเธอก็รีบถึงกับหันไปมองหน้ามะเลยแหละครับพอคิดว่ามะเนี่ยต้องมองเห็นเหมือนกันอย่างแน่นอนเธออยากจะถามออกไปมากเลยครับแต่ก็ทำได้เพียงแต่ตั้งสติทำตัวเหมือนไม่เห็นมันไม่เกรงกลัวมันแต่ในใจของเธอเนี่ยคือแอบสั่นแล้วครับภาพข้างหน้าของเธอคือ2พี่น้องเนี่ยยังคงทะเลาะกันอยู่เมื่อเธอเห็นว่ามันค่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆครับเธอจึงฮึบสู้ต่อหน้าความกลัวเดินไปอยู่ข้างๆติมแล้วก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้น้องใจเย็นๆเธอก็บอกไปประมาณว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยอาจจะคิดไปเองค่อยๆตั้งสตินะติมนะต้องมีสตินะเชื่อพี่ซึ่งในขณะที่เธอกำลังพูดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงเหมือนกับเป็นเสียงคำรามของเงาดำๆที่มันเกาะอยู่ข้างหลังติมนี่แหละครับกับเสียงหายใจของมัน
เหมือนคนที่กำลังถูกขัดใจเสียงของมันเหมือนกับถอนหายใจเฮือกแบบ มันโกรธมากครับมันดูโกรธมากไอ้เงาดำนั้นที่มันเกาะหลังติมอยู่และสัมผัสได้เลยครับว่าดูท่าทางเนี่ยมันจะไม่พอใจเธอมากๆจากนั้นเนี่ยมันก็มีเสียงแว่วๆดังเข้ามาในหัวของเธอมันเป็นประโยคคำพูดเดียวที่พูดซ้ำไปซ้ำมาวกไปวกมาพูดประมาณว่ามันต้องพินาศมันต้องชิบหายวอดวายมันต้องพินาศมันต้องชิบหายวอดวายมันต้องพินาศมันต้องชิบหายวอดวายมันต้องพินาศมันต้องชิบหายวายมันต้องชิบหายวายเสียงกระซิบแบบนี้มันพูดซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาอยู่ในหัวทั้งยังมีเสียงร้องประหลาดคล้ายกับเสียงเวลาที่เราอ้าปากค้างไว้แล้วก็เปล่งเสียงออกมาเป็นเสียงแหบๆเหมือนกำลังจะขาดใจตายเสียงพวกนี้เนี่ยมันดังขึ้นมาในหัวจนเธอเนี่ยรู้สึกปวดหัวไปหมดเธอต้องยืนขบฟันตัวเองเอาไว้ตลอดเวลาเพราะว่าปวดหัวมากๆและไม่นานครับหลังจากที่เธอเนี่ยพยายามพูดปลอบไปทุกอย่างเหมือนกำลังจะสงบลงติมเนี่ยเริ่มอารมณ์เย็นป้าเองเนี่ยแกก็เข้ามาปลอบลูกๆซึ่งในตอนนั้นเป็นเวลาเกือบจะตี 3แล้วเธอก็ได้แต่บอกให้ฟ้าครับแล้วก็น้องๆผู้หญิงเนี่ยเข้าไปนอนกันก่อนเพราะว่าสงสารมากสายตาแต่ละคนเนี่ยคือละห้อยกันแล้วน้องๆเนี่ยต้องนั่งดูพ่อแม่พี่ชายทะเลาะกันเมื่อมองแล้วเนี่ยเธอก็รู้สึกสงสารแล้วก็เห็นใจเมื่อคุณตี้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ยสงบลงไปแล้วก็เลยบอกป้ากับม้าว่างั้นขอตัวกลับก่อนนะพอดีหนูง่วงนอนมันดึกแล้วม้าเนี่ยจึงเดินมาส่งเธอกับนิ่มแล้วก็ขอบคุณเธอครับที่มาช่วยเตือนสติลูกของแกซึ่งก่อนจะลากันครับแกก็ได้กระซิบบอกกับเธอว่าเวลาเห็นอะไรที่ไม่ควรเห็นอย่าทักมันนะแต่ม้าเนี่ยไม่ได้บอกอะไรกับเธอเพิ่มครับว่าทำไมถึงพูดถึงทักไม่ได้แกบอกว่าแกพูดได้แค่นี้นี่แหละครับและถ้าเกิดได้เจอมันอีกครั้งแบบใกล้ๆห้ามหลบตานะซึ่งหลังจากที่ม้าเนี่ยพูดประโยคนี้จบมันก็มีเสียงดังโวยวายขึ้นมาจากบ้านอีกครั้งหนึ่งพอได้ยินเสียงดังเนี่ยเธอก็รีบวิ่งเข้าไปในบ้านอีกครั้งและภาพที่เห็นตรงหน้าคือติมครับลุกมาอาละวาดเอาปังตอมาจากที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยฟันเข้าไปที่แขนของฟานโดยที่มีป้าเนี่ยนะครับพยายามจับติมเอาไว้อยู่เธอเห็นแบบนั้นก็ตกใจมากครับรีบเข้าไปใช้มือทั้งสองนี่แหละครับกำแผลที่แขนของฟานเอาไว้สักพักเนี่ยเหมือนติมมันจะดิ้นหลุดออกจากแขนของป้าได้เธอเนี่ยเลยบอกให้ม้าครับช่วยกันจับแผลของฟานไว้แล้วฟานเนี่ยก็หนีออกไปทางหน้าบ้านเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยคือมันชุลมุนมากมีทั้งเสียงโวยวายดังไปทั่วบ้านกลิ่นเลือดเนี่ยมันเหม็นคละคลุ้งไปหมดเพราะว่าแผลที่ติมเนี่ยฟันเข้าที่แขนฟานเนี่ยคือมันเป็นแผลที่เวอะมากครับแล้วเลือดเนี่ยก็ไหลอาบทั่วบ้านไปหมดเหตุการณ์เนี่ยมาถึงจุดที่เธอเนี่ยเริ่มโมโหแล้วครับแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะมาหนักหนาอะไรขนาดนี้นี่ถึงขั้นจะทำร้ายเอาชีวิตกันเลยตอนนี้เนี่ยเลือดเนี่ยเลอะมือเลอะเสื้อผ้าของเธอเต็มไปหมดส่วนป้าเนี่ยแกก็เริ่มที่จะไม่ไหวแล้วครับแกก็เลยปล่อยตัวติมไปแล้วแกก็รีบหมุนตัววิ่งเข้าไปในห้องนอนของแกซึ่งติมเนี่ยมันก็วิ่งตามไปครับกระโดดถีบประตูห้องของป้าแบบไม่หยุดด้วยท่าทางเนี่ยเหมือนติมเป็นคนบ้าเลยแหละครับทำให้เธอเนี่ยสุดจะทนมากเธอเองก็ไม่อยากจะไปทำร้ายลูกใครแต่เหตุการณ์เนี่ยมันเริ่มบานปลายไปใหญ่ทั้งจะทำร้ายพ่อแล้วก็แม่ตัวเองแถมยังจะฆ่าน้องตัวเองอีกเธอเริ่มมีอารมณ์โมโหครับจึงเดินเข้าไปจับคอเสื้อด้านหลังของติมแล้วก็จับทุ่มไปด้านหลังเนี่ยสุดแรงเลยครับจนติมเนี่ยนอนแน่นิ่งไปทั้งที่มือเนี่ยนะครับยังคงกำปังตอไว้อยู่เธอเนี่ยเดินไปดูติมที่นอนอยู่ที่พื้นก็เห็นว่ายังลืมตาอยู่เลยครับตายังค้างแต่ร่างของติมนี่แหละครับยังคงนอนแน่นิ่งอยู่ที่พื้นซึ่งทันทีที่ติมเนี่ยนะครับเห็นหน้าของเธอติมก็ร้องฟูมฟายบอกว่าทำไมเขาถึงทำผมทำไมเขาถึงลงโทษผมทำไมเขาถึงลงโทษผมติมเนี่ยนอนร้องไห้อยู่อย่างนั้นโดยมีท่าทีที่สงบลงจริงๆแล้วก็ไม่ออกมาอาละวาดอีกกว่าเหตุการณ์เนี่ยจะจบลงเวลาเนี่ยเกือบจะตี 4ม้าเนี่ยพาฟานลูกชายคนโตที่โดนปังตอสับไปที่แขนเนี่ยออกไปอยู่ที่บ้านของคุณตี้แล้วก็คุณนิ่มก่อนม้าเนี่ยบอกกับเธอว่าไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่โตเลยโทรไปหาญาติเนี่ยมารับฟานไปที่โรงพยาบาลหลังจากที่พาฟานไปนั่งพักที่บ้านของเธอได้สักพักซึ่งก็หลังจากที่ม้าแล้วก็ฟานไปโรงพยาบาลแล้วเธอจึงมีโอกาสได้สำรวจสภาพของตัวเองคืนนั้นเนี่ยเหมือนคุณตี้ไปลบมาเลยครับทั้งเสื้อกางเกงที่เป็นสีขาวเนี่ยหลังจากที่ไปไหว้พระสวดมนต์ข้ามปีมาเนี่ยคือตอนนั้นชุดขาวนี่แหละครับเหมือนชุดที่ผมเนี่ยใส่เล่าเรื่องอยู่เนี่ยคือเต็มโชกไปด้วยเลือดเลยแหละครับจนนิ่มแฟนของเธอเนี่ยได้บอกว่าเอาเสื้อตัวนั้นไปทิ้งเลยเพราะว่ามันเลอะเลือดตั้งแต่ต้นปีใหม่หากเก็บไว้เนี่ยน่าจะไม่ดีเดี๋ยวมันจะทำให้เราโชคร้าย
หลังจากที่เรื่องราววันนั้นเนี่ยจบลงไปตั้งแต่นั้นมาเนี่ยก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นทุกคนในบ้านเนี่ยต่างดีกันใช้ชีวิตกันอย่างปกติส่วนเธอเนี่ยก็ไม่เคยได้เห็นไอ้ตัวนั้นแล้วมันจะเห็นเพียงแค่เงาดำๆแวบๆผ่านไปผ่านมาเรื่องราวเนี่ยเหมือนจะผ่านไปด้วยดีแต่ว่าผ่านไปได้สักพักช่วงก่อนที่ลูกชายของเธอเนี่ยจะสอบปลายภาคเรียนที่2มันมีอยู่วันหนึ่งที่เพื่อนๆเนี่ยได้มาปาร์ตี้กันที่บ้านของเธอวันนั้นเนี่ยเป็นตรงกับวันเกิดของรายาพอดีเพราะว่าช่วงเย็นเนี่ยรายาเดินมาบอกกับเธอว่าพี่ตี้หนูขอซื้อเหล้าสักกลมหน่อยวันนี้วันเกิดจะไปนั่งกินกับฟ้าป้ากับม้าออกไปข้างนอกยังไม่กลับไม่ได้ให้เงินไว้ไม่มีเงินซื้อเหล้าซื้อเค้กกินเลยเธอกับนิ่มเนี่ยเห็นว่าเป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงกันก็เลยให้เหล้าให้โซดาน้ำแข็งไปชุดหนึ่งพอรายาได้ไปนี่แหละครับเธอก็เดินกลับไปที่บ้านด้วยสีหน้าที่มีรอยยิ้มส่วนตัวของเธอเองเนี่ยก็นั่งดื่มสังสรรค์กับเพื่อนต่อเพื่อนในวงตอนนั้นเนี่ยประมาณ 5-6 คนเวลาที่คุณตี้นั่งกินนั่งดื่มเนี่ยบางครั้งมันก็จะยิงยาวกันหน่อยวันนั้นเนี่ยกินไปถึงประมาณเที่ยงคืนครับโดยที่ยังหน้าร้านเนี่ยยังเปิดร้านขายของเอาไว้อยู่กินไปด้วยขายไปด้วยอะไรประมาณอย่างนั้นซึ่งหลังจากที่รายาเนี่ยกลับไปได้ไม่นานสักพักหนึ่งครับรถยนต์ของป้ากับม้าเนี่ยแกก็มาจอดอยู่ที่หน้าร้านแล้วก็มาแวะซื้อ M100 นมแล้วก็น้ำแข็งตามปกติแล้วครับป้าเนี่ยแกจะมาแวะซื้อของก่อนที่แกเนี่ยจะไปเอาเนื้อทุกวันเพราะว่าช่วงเที่ยงเนี่ยแกจะไปเอาเนื้อจากโรงฆ่าสัตว์วันนั้นเนี่ยหลังจากที่แกซื้อของเสร็จแกก็บ่นให้เธอฟังประมาณว่าวันนี้ป้าเหนื่อยมากเลยไปธุระข้ามจังหวัดมาขับรถจนปวดเอวปวดหลังไปหมดแกก็บ่นของแกไปสักพักหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็พูดถึงเรื่องหนึ่งขึ้นมาเนี่ยนิ่มตี้รู้ไหมว่าวันนี้ป้าจอดรถที่ไหนหมาหอนที่นั่นแต่พอขับมาถึงบ้านเองเนี่ยกลับไม่มีหมาตัวไหนหอนสักตัวซึ่งหลังจากที่แกพูดจบยังไม่ถึง3 วิหมาที่บ้านของเธอเนี่ยก็วิ่งมาแล้วก็มาหอนอยู่หน้าบ้านทันทีหนำซ้ำหมาตัวอื่นในซอยเนี่ยก็พากันหอนรับดังระงมไปทั่วซอยจังหวะนั้นเนี่ยเพื่อนรุ่นน้องที่มานั่งดื่มสังสรรค์คนหนึ่งชื่อว่าน้ำซึ่งเป็นคนมีเซนส์เหมือนกันครับได้ถามขึ้นมาแบบกล้ากลัวๆกึ่งแซวแล้วป้าพาใครมาด้วยในตอนนั้นเนี่ยมันก็หัวเราะแบบหน้าเจือนๆเธอเนี่ยเห็นหน้ารุ่นน้องเป็นแบบนั้นก็รู้เลยว่ามันไม่ได้พูดเล่นอย่างแน่นอนน้องคนนั้นมันต้องเห็นอะไรอย่างแน่ๆป้าก็หัวเราะครับกับคำทักทายของน้ำพอคิดว่าน้ำเนี่ยคงจะแกล้งพูดหยอกแกหลังจากที่แกเนี่ยขึ้นรถกลับไปถึงบ้านแล้วน้ำเนี่ยก็ลุกมานั่งข้างๆตัวคุณตี้แล้วก็ถามว่าพี่ตี้เมื่อกี้พี่เห็นอะไรไหมเธอก็ตอบไปว่าไม่เห็นอะไรเลยนะน้ำเนี่ยก็สวนมาทันทีเลยว่ามีตรงแคปหลังรถมันมีเงา2 คนนั่งอยู่ตรงแคปด้านหลัง2 คนนั้นเนี่ยนั่งมองพวกเราอยู่เพียงเท่านั้นแหละครับเธอก็รู้ทันทีเลยว่าเรื่องที่คิดว่าอาจจะจบไปแล้วเนี่ยมันยังไม่จบอย่างแน่นอนมันจะต้องมีเรื่องใหม่เนี่ยเกิดขึ้นมาแน่เธอเนี่ยก็ปล่อยผ่านไปเพราะว่ายังไม่มีเรื่องราวอะไรแปลกๆเกิดขึ้นกับเธอตอนนั้นเนี่ยเธอก็นั่งดื่มกินต่อจนเวลาผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงครับปรากฏว่ามีเสียงร้องโวกเวกโวยวายดังมาจากทางบ้านของป้ากับม้าทุกคนในวงเล่าตอนนั้นต่างหันมองหน้ากันไม่นานนักครับม้าเนี่ยก็วิ่งมาบอกให้เธอเนี่ยไปช่วยหน่อยรายาทะเลาะกับตีมอีกแล้วอาละวาดอีกแล้วเอาจอบแบบฟาดโดนป้าแล้วก็จะเอาง้าวเนี่ยฟาดฟันคนในบ้านด้วยไม่มีใครห้ามได้เลยแน่นอนครับเธอเนี่ยก็ต้องไปช่วยเพราะม้าเนี่ยวิ่งเข้ามาให้เธอช่วยขนาดนี้แต่น้ำที่เป็นรุ่นน้องของเธอเนี่ยขอตามไปด้วยจะได้ช่วยกันได้เธอกับน้ำนี่แหละครับก็รีบวิ่งกันไปที่บ้านของม้ากันพอไปถึงที่หน้าบ้านครับกำลังจะเดินผ่านรั้วบ้านเข้าไปจากนั้นครับก็เป็นน้ำเองครับที่เดินนำตัวเธอเข้าไปในบ้านซึ่งในตอนนั้นเนี่ยพอเดินผ่านรั้วบ้านเข้าไปได้แค่ก้าวเดียวมันก็มีเสียงเหมือนกับเสียงดังๆนี่แหละครับหล่นใส่สังกะสีหลังคาลงรถเสียงเนี่ยดังปังเสียงเหมือนเดิมกับคราวนั้นเลยครับคราวนี้เนี่ยเธอก็เลยหยุดเดินแล้วก็กวาดสายตาไปรอบๆจังหวะนั้นเนี่ยน้ำที่เดินอยู่ข้างหน้าของเธอได้วิ่งกลับมาเกาะแขนเธอเอาไว้แล้วก็พูดเสียงสั่นๆครับว่าหนูบอกแล้วมันต้องมีอะไรแน่นอนเธอแล้วก็น้ำครับหยุดเดินกันแล้วก็หันกลับมามองแต่ภายในหัวของเธอนี่แหละครับตอนนั้นเนี่ยมันมีเสียงหนึ่งดังแว่วเข้ามาพูดประมาณว่าอย่ามาเสือกกลับไปที่ของมึงในใจของเธอพยายามคิดว่าจิตปรุงแต่งมันไม่ได้มีเสียงอะไรในหัวทั้งนั้นกบเกินความกลัวที่กำลังก่อตัวขึ้นในครั้งนี้น้ำที่มาด้วยกันกับเธอนี่แหละครับ
ตอนนั้นเนี่ยยกแขนของเธอไม่ดูบอกพี่ดูดิขนลุกมากเลยเนี่ยจะเข้าจริงเหรอสีหน้าของน้ำในเวลานั้นเนี่ยคือมันดูหวาดกลัวจริงๆครับเธอก็ได้แต่ปลอบน้ำไปว่าไม่มีอะไรหรอกเข้าไปข้างในกันเพราะว่าเธอเนี่ยรับปากว่าจะมาช่วยมะแล้วจู่ๆจะหนีกลับเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำได้เพียงแต่ใจดีสู้เสือเท่านั้นแหละครับพวกเธอทั้งสองคนทั้งคุณตี้แล้วก็คุณน้ำเนี่ยพากันเดินเข้าไปข้างในพร้อมๆกันในขณะที่กำลังเดินผ่านโรงรถของบ้านป้ากับมะตรงด้านบนหลังคาสังกะสีเนี่ยมันก็มีเสียงเหมือนกับใครบางคนนี่แหละครับกำลังเดินก้าวเท้าไปพร้อมกับพวกเธอเสียงเหมือนมีใครกำลังเดินอยู่ข้างบนหัวพวกเธอจริงๆเหมือนกับว่าคนนั้นนี่แหละครับมันจะเดินไปพร้อมๆกันกับพวกเธอค่อยๆหันแงนมองโดนหลังคาแล้วก็กระซิบบอกกับเธอครับว่าพี่ได้ยินไหมเหมือนมีอะไรเดินตามพวกเราเลยพี่ตี้แน่นอนว่าเธอก็รู้สึกได้ครับนอกจากเสียงหลังคาที่มันดังลั่นไปพร้อมกับทุกก้าวที่เธอเนี่ยเดินเธอยังรู้สึกถึงแรงกดดันมากมันเหมือนกับมีแรงกดอากาศจากรอบด้านเนี่ยดันเข้ามาจนเธอเนี่ยหายใจไม่ค่อยออกหูเนี่ยเริ่มแล้วก็ดวงตาทั้งสองเนี่ยแสบตาไปหมดเลยครับจนน้ำตาเนี่ยมันไหลออกมาตลอดเวลาทั้งยังมีกลิ่นเหม็นสาบเหม็นเน่าของอะไรบางอย่างนี่แหละครับที่ลอยมาตามลมจนกระทั่งเดินมาสุดตรงทางโรงรถกำลังจะเข้าตัวบ้านซึ่งบริเวณรอยต่อนั้นเนี่ยมันจะมีช่องว่างหลังคาที่เธอเคยเล่าให้ฟังในตอนนั้นเนี่ยเธอได้ยินเสียงดังปังอีกแล้วทั้งนี้เนี่ยมันยังดังอยู่บนหัวของเธอขาข้างหนึ่งของเธอตอนนั้นเนี่ยกำลังจะก้าวเหยียบไปที่พื้นในบ้านของป้ากับมะแต่ก็ต้องหยุดชะงักครับเธอเนี่ยเงยหน้าขึ้นไปมองที่มาของเสียงที่เป็นเสียงดังๆนั้นแหละครับตรงช่องว่างบริเวณด้านบนหลังคามันมีอสูรกายตัวหนึ่งที่เธอเนี่ยเคยเห็นเอาแขนข้างหนึ่งครับเท้าหลังคารถเอาไว้แล้วก็เอาหน้านี่แหละครับยื่นออกมาจากตรงช่องว่างมองลงมาระยะห่างระหว่างเธอกับไอ้ผีอสูรกายตัวนั้นเนี่ยห่างกันไม่ถึง2 เมตรรูปร่างของมันเหมือนกับที่เธอเนี่ยเห็นที่เป็นตัวดำๆไอ้สิ่งนั้นที่เธอเห็นที่ว่ามันเป็นขนเนี่ยพอได้เห็นใกล้ๆครับปรากฏว่ามันไม่ใช่แต่ไอ้สิ่งที่เธอคิดว่ามันคือขนเนี่ยมันเหมือนกับเป็นไอสีดำๆนี่แหละครับปกคลุมรอบตัวของมันดวงตาเนี่ยสีแดงเหมือนกับคนที่เป็นเส้นเลือดฝอยในตาแตกส่วนที่หางตาเนี่ยมันกรีดยาวเป็นคืบตาของมันเนี่ยจ้องประสานกับเธอสายตาดูเหมือนมันจะโกรธมากๆและเพียงแค่คู่เดียวนั่นแหละครับมันค่อยๆฉีกยิ้มออกมาปากของมันเนี่ยกว้างจนเห็นหมดเลยนะครับทั้งเหงือกทั้งฟันจากนั้นเนี่ยมันก็อ้าปากร้องเสียงแหบออกมาว่าจังหวะนั้นเนี่ยร่างกายของเธอคือชาไปหมดทั้งตัวเลยแหละครับจนจะขยับไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าช็อกกับภาพที่อยู่ตรงหน้าส่วนน้ำเนี่ยมันน่าจะรับรู้ได้ครับว่าต้องมีอะไรอย่างแน่นอนมันรีบวิ่งเข้าไปในบ้านของป้ากับม้าทันทีแล้วทิ้งให้เธอเนี่ยยืนช็อกอยู่ตรงโรงรถนั้นซึ่งปัจจุบันภาพนี้ยังคงติดตาเธออยู่ตลอดมาเธอเกิดมา20 กว่าปีไม่เคยเจอตัวอะไรแบบนี้หรือผีอะไรแบบนี้มาก่อนเลยภายในหัวเธอตอนนั้นเนี่ยมันเต็มไปด้วยคำสบถคำหยาบเธอกลายเป็นคนสติแตกมากมันทำท่าเหมือนกับจะค่อยๆยื่นมือลงมาในจังหวะนั้นเองเนี่ยเธอเห็นว่ายังมีตัวสีดำๆอีก1 ตัวอยู่ด้านหลังด้วยไอ้ตัวที่ยืนอยู่ด้านหลังของมันเนี่ยเหมือนกับจะพูดอะไรบางอย่างเป็นภาษาที่ฟังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับพูดประมาณว่ามุทอยหยิบซึ่งไอ้ตัวข้างหน้าเนี่ยมันกำลังจ้องเธอพอได้ยินคำพูดแล้วเนี่ยมันก็หยุดยิ้มแล้วก็ยื่นมือลงมาแต่ไอ้ตัวข้างหลังเนี่ยเหมือนมันจะตะคอกใส่ตัวข้างหน้าครับประมาณว่าตาอาดหุนะไอ้ร่างดำๆที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันหยุดชะงักไปแป๊บหนึ่งประจวบเหมาะกับจังหวะนั้นเนี่ยเหมือนกับว่ามะนี่แหละครับมาดึงเธอเข้าไปในบ้านซึ่งเอาจริงๆครับในตอนนั้นเนี่ยสติของเธอเนี่ยเหลือเพียงแค่ครึ่งเดียวจนกระทั่งเนี่ยม้ามาเขย่าตัวเธอแล้วก็เรียกชื่อเธอซ้ำๆตี้เป็นไรตี้เป็นไรเธอถึงได้มีสติกลับมาอีกครั้งแล้วก็รีบพยักหน้าให้ม้าครับบอกว่าโอเคแล้วค่ะม้าโอเคแล้วค่ะม้าเนี่ยรีบถามเลยว่าตี้เห็นอีกแล้วเหรอเห็นหน้ามันแล้วใช่ไหมหลบตามันไหมซึ่งเธอเนี่ยก็ได้แต่สายหน้าอย่างเดียวเลยครับเพราะเวลานั้นเนี่ยเธอพูดอะไรไม่ออกและยังไม่ทันได้หายตกใจกับสิ่งที่เพิ่งเจอเมื่อกี้เธอก็ต้องตกใจอีกครั้งหนึ่งครับเมื่อจู่ๆเนี่ยติมก็อาละวาดอย่างหนักเอามือเนี่ยชกกระจกหน้าต่างที่บ้านเนี่ยแตกไป 2-3 บานจากนั้นเนี่ยก็เดินมาชกกระจกที่ตู้อีกแขนของติมตอนนี้นะครับเต็มไปด้วยเลือดส่วนพื้นบ้านก็มีแต่เศษกระจกเลือดเนี่ยหยดเต็มไปหมดมาเห็นภาพแบบนั้นเนี่ยแกก็เป็นลมไปทันทีฟ้าซึ่งเป็นลูกชายคนที่3เนี่ย
ก็รีบวิ่งเข้าไปดูหมาครับส่วนเธอเนี่ยแม้ว่ายังคงจับต้นชนปลายไม่ถูกแต่ก็รีบเข้าไปจับติมเอาไว้เหตุการณ์ตอนนี้เนี่ยคือมันชุลมุนไปหมดเลยครับมันมั่วซั่วไปหมดแล้วตอนนั้นเนี่ยจับติมเอาไว้ดึงฉุดกันอยู่นานหลายทีจนในที่สุดครับเธอก็ทนไม่ไหวจับติมทุ่มลงบนพื้นโดยที่มีฟานนี่แหละครับมาช่วยกดติมไว้ที่พื้นอีกแรงเมื่อเธอหันไปมองที่น้ำก็เห็นว่าน้ำนี่แหละครับเหมือนกำลังยืนอึ้งมองรายาที่กำลังอาละวาดใส่ป้าอยู่รายาเนี่ยเหมือนโกรธป้ามาเป็นร้อยเป็นพันปีแล้วน้องเนี่ยทั้งด่าทั้งชี้หน้าแต่ป้าเนี่ยก็ยืนนิ่งเงียบเธอไม่รู้จะทำอย่างไรดีจึงเดินเข้าไปจับง้าวในมือของรายาไว้แล้วก็บอกเขาว่ารายาพี่ขอแล้วอันตรายและการที่ด่าป้ากับหมาแบบนี้มันบาปนะซึ่งพอเธอพูดจบครับรายาเนี่ยก็หันมามองตาขวางใส่แบบไม่พอใจแล้วก็ตอบกลับเธอประมาณว่ามึงไม่รู้อะไรอย่ามายุ่งกูจะทำให้พวกมันชิบหายเธองงมากครับตอนนั้นเนี่ยรายาไม่เคยขึ้นมึงขึ้นกูกับเธอมาก่อนรายาเนี่ยเป็นคนน่ารักสนิทกับป้ากับม้ามากที่สุดแต่ทำไมถึงทำอะไรแบบนี้ป้าเนี่ยถึงกับเดินหนีเข้าไปในห้องนอนของแกแล้วก็ล็อกประตูทันทีซึ่งรายาก็ไม่จบครับน้องเนี่ยแกะมือเธอที่กุมง้าวเอาไว้แล้วก็เดินไปที่ประตูห้องนอนของป้าจากนั้นเนี่ยก็เอาง้าวนี่แหละครับฟันไปที่ประตูห้องปังปังพร้อมกับตะโกนเรียกให้ป้าออกมาน้องเนี่ยมันตะโกนว่าไอ้แกออกมาเดี๋ยวที่กูจะฟันคอมึงให้ตายหาวันนี้แหละออกมาจากนั้นรายาเนี่ยก็พูดถึงเรื่องอะไรไม่รู้ครับตอนนั้นเนี่ยเธอฟังไม่ค่อยเข้าใจเหมือนเรื่องราวเรื่องนี้มันเกิดมาหลาย10 ปีหลาย20 ปีแล้วแหละครับรายาเนี่ยพูดประมาณว่าตัวเองเนี่ยอายุ80-90ทั้งนั้นที่ตัวเองเนี่ยเพิ่งจะอายุ15-16 ปีเท่านั้นเองสถานการณ์ตอนนั้นมันชุลมุนวุ่นวายมากครับเธอเนี่ยไม่ไหวแล้วครับเธอเลยตะโกนขึ้นมาเสียงดังลั่นด้วยความที่ว่าตัวเองเนี่ยหมดความอดทนแล้วโอ้ยมันอะไรนักหนาวะเนี่ยแล้วสิ่งที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นเนี่ยก็เกิดขึ้นครับหลังจากที่เธอเนี่ยตะโกนออกมาความวุ่นวายในบ้านตอนนี้มันหยุดลงเสียงทุกอย่างเงียบอาการอึดอัดที่ทำให้เธอหายใจไม่ค่อยออกเนี่ยมันหายเป็นปิดทิ้งเลยแหละครับรายาค่อยๆวางง้าวลงแล้วเดินไปดูแม่ที่เป็นลมน้ำรีบวิ่งมาหาเธอแล้วบอกให้เธอเนี่ยใจเย็นๆไม่นานครับเธอก็ได้ยินเสียงเหมือนกับเสียงไซเรนนี่แหละครับดังมาจากไกลๆจากนั้นเนี่ยรถกู้ภัยก็มาจอดที่หน้าบ้านทุกคนในบ้านเนี่ยใจเย็นลงและมีสติขึ้นมากตอนนี้เนี่ยคือติมได้หมดสติไปแล้วกู้ภัยจึงรีบพาติมไปส่งที่โรงพยาบาลก่อนเพราะว่าอาการน่าจะหนักเธอแล้วก็น้ำนี่แหละครับอยู่ช่วยที่บ้านป้ากับมาจนทุกอย่างเนี่ยกลับเข้าสู่โหมดสงบและไม่มีเหตุการณ์อะไรวุ่นวายอีกเธอแล้วก็คุณน้ำครับพากันเดินกลับไปที่บ้านของตัวของเธอซึ่งระหว่างที่เดินกลับกันนี่แหละครับน้ำเนี่ยก็เกาะแขนเธออย่างแน่นแล้วก็กระซิบข้างหูกับเธอว่าพี่ตี้มันยังอยู่ตรงต้นไม้อยู่เลยจังหวะนั้นเนี่ยเธอไม่ได้สนใจอะไรแล้วครับคือมันเหนื่อยแล้วก็หมดแรงมากๆเลยบอกว่าช่างมันตัวอะไรไม่รู้น่ากลัวชิบหายเลยหลังจากที่เดินกลับมาถึงบ้านครับนิมที่เห็นสภาพของเธอว่าเลอะเปื้อนไปด้วยเลือดเนี่ยทั้งเสื้อผ้าทั้งร่างกายครับใบหน้าร้วนแต่มีเลือดเต็มไปหมดจึงบอกให้เธอเนี่ยไปอาบน้ำแล้วก็ชุดที่ใส่วันนั้นเนี่ยไปทิ้งซะหลังจากนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าเธอเนี่ยจะหมดแรงครับแล้วก็ไม่มีอารมณ์ออกไปดื่มกับเพื่อนต่อแล้วเพราะว่าเหตุการณ์ในวันนั้นที่เพิ่งเจอมาเนี่ยเธอเนี่ยช็อกเป็นหลายครั้งจนตัดสินใจเข้านอนทันทีเลยแหละครับเหตุการณ์นี้ก็ผ่านไปประมาณ 2-3 วันเธอก็เริ่มฝันครับเธอฝันประหลาดฝันว่าเธอนี่แหละครับกำลังนั่งเล่นอยู่กับลูกชายจู่ๆเนี่ยก็มีตากับยายที่เดินมาจากไหนไม่รู้มาอุ้มลูกชายของเธอแล้วก็พูดว่าถึงเวลาแล้วกูจะเอาลูกกูคืนกูให้มันอยู่กับพวกมึงมาตั้ง5 ปีแล้วถึงเวลาแล้วต้องเอาคืนในตอนนั้นเนี่ยตาแก่ๆเนี่ยอุ้มลูกของเธอไปเธอได้กลิ่นสาบมาจากตัวของพวกเขาแรงมากเป็นกลิ่นที่เธอเพิ่งจะเคยได้กลิ่นมาเมื่อมัน 2-3 วันก่อนที่บ้านของป้ากับมะพอเธอเห็นว่าเขาจะเอาลูกของเธอไปเธอก็รีบวิ่งตามไปครับแต่วิ่งตามเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่ทันตากับยายคู่นั้นจนกระทั่งครับเธอเห็นว่าตากับยายคู่นั้นหยุดเดินแล้วแกเนี่ยก็หันหน้ามามองเธอแบบกระทันหันแล้วก็อ้าปากกว้างหลังจากนั้นเนี่ยก็ส่งเสียงหวีดออกมาจากคอใช่แล้วครับมันเป็นเสียงคล้ายกับเสียงลมที่เค้นออกมาจากในลำคอเสียงมันเหมือนกับอสูรกายตัวนั้นที่เธอเห็นในบ้านของปะในความฝันเนี่ยพอเธอได้ยินเสียงนั้นเธอก็ตกใจสุดขีดจนสะดุ้งตื่นขึ้นมาซึ่งพอสะดุ้งตื่นขึ้นมาในตอน6 โมงเช้าครับ
แน่นอนว่าเธอเนี่ยหลับไปต่อไม่ลงแล้วเพราะความฝันนั้นเนี่ยมันเป็นฝันที่ไม่ดีมากเธอรีบเดินเข้าไปในห้องน้ำทำตามวิธีที่แม่เนี่ยเคยบอกว่าถ้าฝันไม่ดีให้ไปเล่าเรื่องฝันเมื่อกี้เนี่ยให้ส้วมฟังเพื่อแก้เคล็ดพอเธอได้ทำตามวิธีนั้นเนี่ยก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาเล็กน้อยจึงอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าไปทำหน้าที่ของตัวเองตามปกติก็คือไปเปิดร้านไปปลุกลูกทำกับข้าวเช้าให้ลูกกินแล้วก็ไม่ได้เก็บเอาเรื่องความฝันนั้นเนี่ยมาคิดต่อแต่ในช่วงจังหวะที่เธอกำลังยกข้าวมาวางให้ลูกชายนี่แหละครับเสี้ยววินาทีที่เธอเงยหน้าขึ้นมาเธอเห็นว่าลูกชายของเธอกำลังอยู่ที่พื้นบ้านเนี่ยที่กินข้าวกันประจำเนี่ยลูกของเธอกลับไม่มีหัวครับภาพที่เธอเห็นตอนนั้นเนี่ยคือตกใจมากที่เห็นร่างของลูกนี่นะครับมีเพียงแค่ไหล่แขนขาตัวคือช่วงตั้งแต่คอขึ้นมาเนี่ยไม่มีหัวแล้วครับเธอตกใจมากจนมือที่ถือชามข้าวมาเกือบจะทำหล่นที่พื้นเธอรีบวางชามข้าวลงแล้วก็มือไปจับหัวของลูกทันทีเธอเนี่ยลูบหัวของลูกไปมาด้วยความตกใจในหัวเริ่มนึกถึงเรื่องความฝันแปลกๆจนทำให้เธอเริ่มรู้สึกใจคอไม่ดีแล้วครับเธอลุกไปที่ตู้เสื้อผ้าหรือหาหมวกมาใส่ให้ลูกเพื่อความสบายใจจากนั้นเนี่ยเธอก็โทรไปบอกแม่ครับเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังทั้งเรื่องความฝันทั้งเรื่องที่เธอเนี่ยตาฝาดเห็นลูกไม่มีหัวหลังจากที่แม่เธอได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแกก็พูดประมาณว่าเดี๋ยวแกเนี่ยไปถามกับอาจารย์ที่นับถือให้รอก่อนอีกชั่วโมงหนึ่งจะโทรกลับเธอก็นั่งรอด้วยความกังวลระหว่างนั้นเนี่ยเธอก็บอกกับลูกว่าลูกวันนี้ไม่ต้องไปเรียนนะอยู่ที่บ้านลูกชายเธอก็ดีใจครับที่ไม่ต้องไปโรงเรียนเวลาผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงแม่เธอก็โทรกลับมาบอกให้เธอเนี่ยไปตัดต้นกล้วยมาแล้วก็แกะเอากาบกล้วยออกจากนั้นเนี่ยประกอบเป็นกระทงสี่เหลี่ยมเหลาไม้ไผ่เป็นสี่มุมตรงยอดไม้ไผ่เนี่ยให้เอาด้ายขาวเนี่ยมัดโยงรอบสี่มุมแล้วก็เตรียมอาหารข้าวหวานข้าวดำก้นหม้อข้าวแดงหมากพลูแล้วก็กลวยขันห้านอกจากนี้เนี่ยให้เอากาบกล้วยเนี่ยมาทำเป็นรูปร่างรูปคนตัดเอาเสื้อของลูกชายเนี่ยมาเย็บใส่ในหุ่นกาบกล้วยพร้อมทั้งเขียนชื่อลูกชายลงไปในกาบกล้วยด้วยซึ่งเธอฟังแล้วเนี่ยมันก็ดูเป็นการเตรียมเยอะไม่ใช่น้อยเลยเธอเนี่ยตัดสินใจปิดร้านในช่วงเช้าแล้วก็มาช่วยกันกับแฟนเธอนี่แหละครับเตรียมข้าวเตรียมของกันซึ่งกว่าจะเตรียมเสร็จเนี่ยก็กินเวลาไปหลายชั่วโมงประมาณ 3-4 ชั่วโมงเห็นจะได้พอเตรียมเสร็จครับเธอก็โทรไปบอกแม่ก็บอกว่าให้รอก่อนเพราะว่าเดี๋ยวทางฝั่งแม่เองเนี่ยจะทำพิธีเหมือนกันโดยมีพ่อขาวเนี่ยเป็นคนทำพิธีให้พ่อขาวเนี่ยเปรียบเสมือนผู้เฒ่าผู้แก่ของหมู่บ้านครับแกเนี่ยจะคอยปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้คนในหมู่บ้านหรือคนที่คอยเดือดร้อนหรืออะไรต่างๆนี่แหละครับแกจะคอยช่วยเหลือค่าครูของแกคือดอกไม้คู่หนึ่งกับเงิน12 บาทถ้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็ให้เอาเงินกับดอกไม้นั้นเนี่ยไปทำบุญซะเธอเนี่ยก็รอเวลาตามที่แม่บอกไม่นานแม่ก็โทรกลับมาครับโดยเป็นพ่อขาวเนี่ยเป็นคนโทรสายคุยกับเธอโดยแกบอกประมาณว่าพิธีกรรมที่เธอต้องไปทำเนี่ยอย่างแรกคือให้เธอเนี่ยเขียนชื่อเล่นชื่อจริงของลูกใส่กระดาษเตรียมเอาไฟแช็กไปด้วยพอไปถึงที่ทางสามแพร่งให้เธอเนี่ยวางกระทงนั้นเอาไว้ในตอนนั้นเธอคิดว่าจะไปวางไว้ตรงไหนที่เป็นทางสามแพร่งไหนดีพอที่ใกล้ๆกับบ้านเธอเนี่ยที่มันเป็นทางสามแพร่งอยู่หลายที่ซึ่งราวกับว่าแกเนี่ยจะรู้ความคิดของเธอยังไงอย่างนั้นเลยแหละครับพ่อขาวเนี่ยแกก็พูดขึ้นมาว่าจะคิดอะไรเยอะแยะมองไปทางขวาสิตรงเสาไฟนั้นวางไว้ตรงนั้นแหละพอแกบอกแบบนั้นเนี่ยเธอถึงกับอึ้งไปเลยครับเพราะว่าถ้าหากมองจากในบ้านของเธอเนี่ยไปทางขวามือมันจะมีทางสามแพร่งอยู่ไม่ไกลตรงนั้นมีเสาไฟฟ้าอยู่1 ต้นจริงๆแต่นี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้คุยกับพ่อขาวและก็ไม่เคยบอกรายละเอียดของสถานที่มาก่อนเลยแต่ทำไมพ่อขาวถึงรู้พ่อขาวแกก็อธิบายพิธีกรรมต่อว่าให้วางกระทงนั้นเนี่ยไว้ที่ทางสามแพร่งแล้วให้หันหลังให้กระทงจากนั้นให้ใช้ไฟแช็กเนี่ยจุดกระดาษที่เขียนชื่อแล้วก็พูดชื่อจริงนามสกุลจริงตามด้วยชื่อเล่นของลูกตอนนี้เนี่ยลูกเป็นของข้าพเจ้าแล้วต่อไปอย่าได้มาวุ่นวายขอตัดทุกอย่างและจะไม่ขอวุ่นวายกับเรื่องนี้อีกพอพูดจบแล้วครับให้โยนกระดาษที่ติดไฟเนี่ยข้ามหัวไปพอโยนแล้วต้องรีบเดินกลับบ้านทันทีห้ามหันหลังกลับไปมองไม่ว่าได้ยินเสียงอะไรก็ตามแม้จะกระทั่งได้ยินเสียงคนเดินตามมาเนี่ยก็ห้ามหันไปมองเด็ดขาดซึ่งพ่อขาวได้นัดเธอทำพิธีช่วงตอน6 โมงเย็นครับโดยทางนั้นเองจะทำพิธีบางอย่างไปด้วยพร้อมๆกันจากนั้นเนี่ยเธอก็รอเวลาถึงเวลานัดหมายนี่แหละครับพอใกล้ถึงเวลา6 โมงเย็นตามที่นัดหมายแล้วเธอก็เดินไปที่ทางสามแพร่งคนเดียวโดยถือของที่เตรียมมาเนี่ยไปด้วยเวลาประมาณ6 โมงเย็นครับเธอก็ทำตามทุกอย่างที่พ่อขาวเนี่ยบอกเอาไว้
เป็นขั้นตอนที่แบบตั้งแต่จุดเทียนจุดธูปจนมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนี่แหละครับที่ใช้ไฟแช็กจุดเผากระดาษแล้วโยนข้ามหัวในตอนที่เธอเนี่ยโยนข้ามหัวไปแล้วครับกำลังจะเดินกลับไปที่บ้านในหูของเธอเนี่ยเหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเป็นเสียงคนพูดคุยกระซิบกันและมันไม่ใช่ภาษาที่เธอรู้จักเนี่ยเสียงนี้เนี่ยดังตามหลังเธอมาทำให้เธอถึงกับขนลุกและไม่สามารถพูดได้เลยว่าเธอรู้สึกกลัวมากจนอยากจะวิ่งหนีแต่ทุกครั้งที่เธอก้าวเดินไปข้างหน้ามันจะมีเสียงเนี่ยเดินตามมาเหมือนกันเธอเนี่ยกลัวจนขาทั้งสองข้างแทบจะก้าวไม่ออกในสมองของเธอคิดไปคิดมาตลอดว่ามันคืออะไรวะทำไมถึงสะกิดต่อมความกลัวเธอได้มากขนาดนี้แล้วหวังว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยจะจบไปเร็วๆเธอเนี่ยอดทนค่อยๆเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆจนถึงบ้านในขณะที่กำลังก้าวเข้ารั้วบ้านนั่นเองมันก็มีลมเย็นๆเนี่ยพัดผ่านมาทางท้ายถอยเธอรู้สึกวูบวาบจนถึงสันหลังแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคนก็ค่อยๆลุกสู้ขึ้นมาไล่ขึ้นมาจากขาจนไปถึงบนหัวเธอนี่กัดฟันทำเป็นนิ่งเหมือนไม่รู้สึกอะไรเลยเดินเข้าไปในเขตบ้านตัวเองจากนั้นเนี่ยก็เลื่อนเปิดประตูกระจกบ้านออกในจังหวะที่เธอกำลังถอดรองเท้าก้าวขาเข้าไปในบ้านมันก็มีเสียงหวีดร้องเนี่ยดังมาจากด้านหลังใช่แล้วครับเสียงที่เธอยินเนี่ยมันเป็นเสียงแบบเดิมเลยครับเสียงดังเธอรู้ทันทีว่าต้องเป็นไอ้ตัวนั้นแน่นอนพยายามทำตัวให้นิ่งที่สุดทั้งที่มือของเธอเนี่ยสั่นไปหมดแล้วเธอปิดประตูกระจกบ้านโดยที่ไม่หันหลังกลับไปมองทำเพียงแต่เอี้ยวมือไปด้านหลังนี่แหละครับปิดแทนเพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิดเธอหมุนตัวไปเนี่ยอาจจะเผชิญหน้ากับมันได้หลังจากที่เดินเข้ามาในบ้านปิดประตูเรียบร้อยครับพิธีก็เป็นอันเสร็จสิ้นหลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงสายปริศนาเนี่ยครับโทรเข้ามาเป็นเบอร์ของแม่ครับโทรเข้ามาอีกครั้งหนึ่งแต่คนที่คุยกับสายเธอตอนนี้เนี่ยเป็นพ่อขาวประโยคแรกเนี่ยบอกกับเธอประมาณว่าห้ามเข้าไปยุ่งกับบ้านหลังนั้นอีกบ้านหลังที่ช่วงนี้มีแต่เรื่องวุ่นวายนั่นแหละไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ให้ปล่อยเป็นตามเวรตามกรรมของเขาซึ่งพอพ่อขาวพูดออกมาอย่างนั้นเนี่ยก็รู้เลยครับว่าหมายถึงครอบครัวของป้ากับมะแน่ๆแต่เธอก็ยังคงไม่เข้าใจอยู่ดีครับว่าทำไมลูกชายของเธอเนี่ยไปเกี่ยวอะไรด้วยทำไมถึงจะมาลูกชายของเธอไปซึ่งเธอเนี่ยก็ได้ถามพ่อขาวไปครับตามที่เธอเนี่ยสงสัยถามไปตรงๆเลยครับว่าลูกชายของเธอเนี่ยไม่ได้ไปยุ่งอะไรทำไมถึงจะมาชีวิตไปด้วยและคำตอบที่พ่อขาวตอบกลับมาคือเองนะไปยุ่งกับครอบครัวนั้นความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของเองมันทำให้ไปยืดระยะเวลาของการจองเวรของเขาให้ยาวขึ้นไอ้สิ่งนั้นเนี่ยมันถูกส่งมาให้สร้างความชิบหายให้ครอบครัวนี้แต่เรากลับไปยุ่งไปขัดขวางทำให้มันต้องอยู่ตรงนี้ยืดยาวไปอีกมันเลยโกรธเลยแค้นมันหันมาทำร้ายเองแทนแต่ตัวเองเนี่ยมันมีบางอย่างปกปักรักษาเลยไม่กล้ามันทำอะไรเองไม่ได้มันอาศัยจังหวะดวงตกของลูกชายเองเพื่อที่จะทำร้ายลูกเองแทนและก่อนวางสายครับพ่อข่าวก็ได้เตือนเธอว่ามันไม่ได้หมดไปนะเวรกรรมที่ไปยุ่งกับคนอื่นเนี่ยมันหนีไม่พ้นแต่จากร้ายอาจจะกลายเป็นเบาได้ขับรถขี่รถให้ระวังหมาพอได้ยินแกเตือนแบบนั้นนะครับเธอก็ตบปากรับคำว่าจะระวังให้มากขึ้นค่ะก็ขอบคุณแกก่อนที่จะวางสายไปคืนนั้นทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีนะครับไม่ได้ยินเสียงแปลกๆหรือฝันอะไรน่ากลัวเธอหลับสบายทั้งคืนพอเช้ามานี่แหละครับไปทำบุญตักบาตรถวายดอกไม้คู่หนึ่งกับเงิน12 บาทเป็นค่าครูให้กับพ่อขาวเรียบร้อยแล้วจากนั้นก็ทำกิจวัตรประจำวันตามปกติปลุกลูกไปอาบน้ำแต่งตัวทำอาหารส่งลูกไปเรียนเธอเป็นคนรับหน้าที่ส่งลูกไปเรียนในทุกเช้าครับโดยที่จะขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็มีลูกชายเนี่ยนั่งเกาะเอวข้างหลังเธอเนี่ยจะขี่ช้ามากๆตามปกติครับซึ่งพอถึงทางสามแพร่งเธอก็หยุดเพื่อที่จะขับรถเบี่ยงไปทางขวาตอนนั้นเนี่ยหันมาดูทางซ้ายแล้วว่ามีรถกำลังจะมาไหมแต่เธอก็หันไปทางขวามันมีรถบรรทุก6 ล้อนี่แหละครับกำลังขับมาระยะทางค่อนข้างที่จะไกลกันมากส่วนทางซ้ายเนี่ยมีรถมอเตอร์ไซค์ครับกำลังจะขับมาเหมือนกันระยะทางก็ไกลอยู่เหมือนกันครับเธอเนี่ยสามารถเบี่ยงไปทางขวาได้แบบสบายๆพอเธอเห็นแบบนั้นเธอก็บิดรถครับแต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นจู่ๆมันก็มีหมาดำตัวหนึ่งครับวิ่งพุ่งเข้ามาตัดหน้ารถของเธอในปากของมันเนี่ยยังคาบสิ่งคล้ายๆกับที่เหมือนกับจะเป็นกระดูกใหญ่ๆเท่ากับแขนทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วมากครับสายตาของเธอเห็นภาพแบบสโลว์ก็คือหลังจากนั้นเนี่ยหมาดำพุ่งตัดหน้ารถของเธอ
แล้วมันก็คายกระดูกชิ้นนั้นชิ้นใหญ่ๆนี่แหละครับที่คาบหมาลงแล้วก็วิ่งหนีไปเธอเนี่ยเห็นหมาดำวิ่งตัดหน้าก็ตกใจร้องเฮ้ยเสียงเนี่ยดังลั่นจนเธอกำเบรกแน่นจนรถเนี่ยเริ่มสะบัดล้อของรถเนี่ยเหมือนจะไปเหยียบเข้ากระดูกชิ้นนั้นใหญ่ๆแล้วก็โครมเลยแหละครับเธอลูกชายแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยล้มตรงนั้นเป็นเวลาเดียวกันที่รถบรรทุก6ล้อเนี่ยขับเข้ามาใกล้พอดีซึ่งบรรทุก6ล้อเนี่ยนะครับขับมาเร็วมากไม่ผ่อนเลยแต่ตอนนั้นเนี่ยเธอไม่สามารถที่จะลุกหนีได้เพราะว่าขาข้างหนึ่งเนี่ยถูกมอเตอร์ไซค์ทับเอาไว้เธอทำได้เพียงแต่หลับตาลงคิดในใจว่าตายแน่หัวถูกเหยียบเละแน่แต่ช่วงวินาทีนั้นครับหูของเธอได้ยินเสียงเบรกของรถนี่แหละครับเสียงเนี่ยดังลั่นเอี๊ยดหลังจากนั้นก็ตามมาด้วยเสียงรถชนกันครับดังโครมเธอรีบลืมตาขึ้นมาดูก็เห็นว่ารถบรรทุกนี่แหละครับที่กำลังวิ่งมาหักหลบไปชนเข้ากับซาเล้งที่กำลังขับมาจากอีกทางสักพักหนึ่งชาวบ้านก็วิ่งออกมาดูกันเต็มถนนไปหมดนิ่มที่เป็นแฟนของเธอเนี่ยก็วิ่งออกมาดูเช่นเดียวกันเพราะทางตรงนี้เนี่ยมันอยู่ห่างจากบ้านเธอไม่เท่าไหร่นิ่มแล้วก็ชาวบ้านก็พากันมาช่วยยกมอเตอร์ไซค์ออกจากร่างของเธอแล้วก็พยุงตัวเธอขึ้นมาส่วนลูกชายเนี่ยเป็นอะไรไม่มากครับเป็นแค่แผลถลอกเล็กน้อยพอลุกขึ้นได้นี่แหละครับเธอก็เดินขากระเพกไปดูรถซาเล้งที่รับเคราะห์แทนเธอซาเล้งคันนั้นนี่แหละครับถูกรถบรรทุก6ล้อเนี่ยชนกระเด็นจนตกข้างทางดูเหมือนว่าจะไม่รอดแต่ก็โชคดีมากๆเพราะว่าคนขับซาเล้งเนี่ยกระโดดออกจากรถได้ทันทำให้ไม่เป็นอะไรมากนอกจากแค่ว่าขานี่แหละครับเป็นแค่แผลถลอกตามร่างกายจากนั้นเนี่ยรถพยาบาลก็มาแล้วก็ตำรวจก็มาถึงครับตัวของเธอก็ไม่ได้เป็นอะไรมากมายเพียงแค่เจ็บขาซ้ายที่โดนมอเตอร์ไซค์ทับก็เลยปฏิเสธการได้ไปโรงพยาบาลพอสถานการณ์คลี่คลายลงครับลุงคนที่ขับรถ6ล้อเนี่ยก็ได้เข้ามาขอโทษครับโดยแกก็บอกว่าตอนที่แกขับมาเนี่ยเห็นว่าถนนเนี่ยมันโล่งๆเลยไม่ผ่อนอะไรจนกระทั่งมาถึงทางแยกแกถึงเห็นว่ารถของเธอเนี่ยล้มอยู่ที่พื้นแล้วก็เห็นเด็กชายเนี่ยนอนอยู่อายุเนี่ยเท่ากับหลานชายของแกก็เลยรีบหักหลบทันทีซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่ได้โกรธอะไรลุงหรอกครับก็เลยบอกลุงไปว่าไม่เป็นไรครับไม่ต้องคิดมากรถหนูลื่นล้มเองเลยทำให้วุ่นวายไปหมดหลังจากที่พูดคุยกับลุงคนขับรถบรรทุกเสร็จครับเธอก็พาลูกชายกลับไปบ้านแล้วก็งดไปเรียนอีก1 วันซึ่งช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงบ่ายวันนั้นเนี่ยเธอก็ปิดร้านพาลูกไปทำบุญถวายสังฆทานที่วัดใกล้ๆเพื่อความสบายใจพอถึงตอนเย็นครับเธอก็มานั่งประติดประต่อเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นทุกเรื่องที่พบเจอแล้วก็ทุกสิ่งที่พ่อขาวเนี่ยบอกว่าเธอเนี่ยเข้าไปยุ่งกับบ้านของป้ากับม้าโดยที่ไม่ได้ตั้งใจซึ่งมันกลายเป็นว่าเธอไปขัดขวางแล้วก็ขยายเวลาอะไรบางอย่างให้มันนานออกไปจนสิ่งไม่ดีพวกนั้นเนี่ยมันหันมาเล่นงานเธอแทนเพื่อให้เธอเนี่ยหยุดเข้าไปยุ่งกับบ้านหลังนั้นซะถึงแม้ว่าเธอจะเป็นห่วงกับป้ากับม้าอย่างไรแต่ถ้าเจอแบบนี้เนี่ยเธอก็คงถอยเหมือนกันต่างคนต่างมีเวรกรรมที่ต้องชดใช้การเกิดอุบัติเหตุครั้งนั้นเนี่ยแหละครับทำให้เธอเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจว่ามันเกี่ยวอะไรกับเรื่องพวกนี้ไหมแต่มันถือว่าเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เธอตัดสินใจจะไม่เข้าไปยุ่งกับเรื่องครอบครัวนั้นแล้วหลังจากเหตุการณ์นี้แหละครับเธอกับลูกและรถล้มผ่านไปปุ๊บเนี่ยไม่นานนักครอบครัวป้ากับม้าเนี่ยก็เริ่มแตกแยกกันอย่างเห็นได้ชัดถูกคนแถวนั้นนินทาทุกคนในบ้านเนี่ยต่างทะเลาะกันหมดเงินที่เคยมีก็เริ่มแย่ลงแต่ละคนเนี่ยเริ่มแตกกันไปคนละทิศคนละทางมะหนีไปอยู่ที่อื่นลูกๆพากันทำผิดหลักศาสนาบางครั้งเนี่ยเธอก็เห็นว่าติมลูกคนที่2เนี่ยไปนั่งกินหมูกระทะกับแฟนอย่างสบายใจฟาเนี่ยลูกคนที่3ไปทำเรื่องไม่ดีมากจนติดคุกส่วนรายาลูกคนที่4นี่แหละครับเหมือนกับจะเสียสติไปแล้ววันดีคืนดีเนี่ยก็วิ่งถอดผ้าถอดผ่อนนี่แหละครับออกมาหน้าบ้านจนคนแถวนั้นเนี่ยเอื่อมละอาส่วนเฟียเนี่ยลูกชายคนเล็กเห็นว่ามีญาติที่ต่างจังหวัดเนี่ยรับไปอุปการะและสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยมีแค่ป้านี่แหละครับแกอยู่คนเดียวสักพักหลังๆมานี่แหละครับมีคนแปลกหน้าเนี่ยมาหาป้าอยู่บ่อยๆบางวันจะได้ยินเสียงแกตะโกนบอกว่าออกไปพวกมึงอย่ามายุ่งกับกูบางวันเนี่ยก็ได้ยินเสียงเหมือนกับว่าทำร้ายข้าวของก็มีเธอได้ยินแบบนี้เนี่ยสิ่งที่ชาวบ้านเล่าให้ฟังบ่อยๆแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับได้ทำให้เพียงแต่รับฟังเท่านั้นแหละเธอเห็นป้าครั้งสุดท้ายก็คือตอนก่อนที่เธอแล้วก็แฟนเนี่ยจะย้ายบ้านกันสภาพของป้าตอนนั้นเนี่ยคือดูไม่ได้เลยครับจากคนที่เคยอ้วนท้วมอุดมสมบูรณ์กลายเป็นคนผอมหน้าตอบไม่มีสง่าราศีผมเผ้ารุงรังไม่ใส่เสื้อใส่แค่สโลงเดินออกมาหน้าบ้านมาขอขนมกิน
และหลังจากที่เธอเนี่ยย้ายบ้านออกมาอยู่ที่ชานเมืองได้สักพักเธอก็ได้ยินข่าวว่าบ้านของป้ากับมะเนี่ยถูกไฟไหม้ทั้งหลังแบบไม่ทราบสาเหตุแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีใครพูดถึงครอบครัวนี้อีกเลยแล้วก็ไม่รู้ด้วยครับว่าตอนนี้เนี่ยป้าหายไปไหนแล้วเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านหลังนั้นที่เธอเจอเนี่ยถือเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่น่ากลัวมากครับทั้งยังเต็มไปด้วยปริศนาและความสงสัยเกี่ยวกับผีที่มันในรูปแบบอสูรกายที่เธอเนี่ยเจอแล้วก็เห็นว่าตัวของมันนี่แหละครับตัวดำๆตัวใหญ่ๆมีขนอะไรนั่นเธอเคยนำเรื่องราวเรื่องนี้นะครับไปถามในแอปพลิเคชันหนึ่งเมื่อนานมาแล้วนะครับซึ่งคนในแอปนั้นเนี่ยก็เอาเรื่องของเธอเนี่ยไปถามผู้ใหญ่ท่านหนึ่งแล้วก็มาตอบให้หายสงสัยครับคนนั้นพิมพ์คอมเมนต์กลับมาประมาณว่าเขาได้เอาเรื่องนี้ไปถามโต๊ะก็คือคนเฒ่าคนแก่เนี่ยแกบอกประมาณว่าสิ่งที่เจอเนี่ยนะครับสิ่งที่บ้านนั้นเจอน่าจะเป็นยินที่เปรียบเหมือนในผีในศาสนาพุทธเรานี่แหละครับคือบางครั้งอาจจะมาในรูปแบบของอสุรกายเหมือนในเรื่องที่ผมได้เล่าให้ฟังซึ่งมันจะคล้ายกับพวกควายธนูทางความเชื่อของศาสนาพุทธอะไรประมาณนี้นะครับมันจะสามารถถูกบงการมาเพื่อทำลายครอบครัวใครก็ได้หรือมันอาจจะเป็นแค่ผีกรรมผีเวรที่ตามมาทำลายพวกเขาเองซึ่งเขาเนี่ยยังได้พิมพ์ตอบกับเธออีกว่าเธอเนี่ยโชคดีมากที่เจอเข้าจังๆแบบนั้นแต่ยังไม่เป็นบ้าไปซะก่อนเรื่องราวเรื่องนี้นะครับเธอเนี่ยบอกกับผมว่าเป็นเรื่องที่แบบยาวแล้วก็เต็มไปด้วยปริศนาหลายอย่างอย่างเรื่องที่ว่าผีหรืออสุรกายทั้ง2ตัวนั้นเนี่ยเธอคิดว่าน่าจะเป็นการถูกสั่งไม้ทำร้ายทำให้บ้านแตกสลายขาดซะมากกว่าเพราะจากการที่พ่อข่าวเนี่ยบอกว่าผีเนี่ยถูกส่งมาทำร้ายครอบครัวของป้ากับมะและไม่ให้คุณตี้เนี่ยเข้าไปยุ่งแต่ตอนที่ว่ารายาลูกคนที่4เนี่ยด่าป้าแล้วก็พูดถึงเรื่องเก่าๆสมัย20ปี30ปีก่อนก็อาจเป็นไปได้ครับว่าบางทีแล้วเนี่ยป้ากับม้าเนี่ยอาจจะไปผิดใจกับใครบางคนจนคนนั้นเนี่ยถึงกับขั้นส่งผีร้ายมาทำร้ายแทนเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยนะครับเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่าการได้พบเจอกับผีในรูปแบบของอสุรกายในครั้งนี้เนี่ยแหละครับเป็นอะไรที่น่ากลัวและสยดสยองมากๆคือปกติแล้วเนี่ยเราเห็นแค่เงาดำๆผ่านไปผ่านมาก็ว่าน่ากลัวแล้วแต่นี่มาในลักษณะของอสุรกายที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยความน่ากลัวมันทวีคูณเป็น10เท่านะครับบอกเลยว่าถ้าได้เจอกับตัวเองเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าถ้าเจอแล้วจะคุมสติตัวเองได้ไหมผู้ฟังทางบ้านล่ะครับที่ได้ฟังเรื่องราวเรื่องนี้แล้วใครมีประสบการณ์ที่เห็นผีในรูปแบบแปลกๆแบบนี้กันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมได้อ่านเลยนะครับเดี๋ยวคอมเมนต์เนี่ยน่าสนใจเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ด้านบนเช่นเคยเรื่องราวในวันนี้นะครับถ้านับตามศาสนาอิสลามแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าก็อาจจะเป็นยินนั่นแหละครับยินที่พี่น้องชาวอิสลามเราเนี่ยพูดถึงกันว่ามันเป็นเหมือนกับวิญญาณร้ายมันสามารถที่จะแปลงร่างกลายเป็นใครบางคนที่เราเนี่ยรักเป็นคนในครอบครัวเนี่ยมาทำร้ายเรามาหลอกเราได้ถึงขั้นแบบว่าจะเอาชีวิตเราได้เลยนะครับมีหลายเรื่องครับที่ผมเล่าให้ฟังเกี่ยวกับพวกยินร้ายๆเนี่ยในช่องของ 1LC เราลองไปหาฟังกันได้นะครับเพราะว่าแต่ละเรื่องเนี่ยมันจะไม่ค่อยเหมือนกับผีทางศาสนาพุทธเรามากนักแต่ว่าความน่ากลัวเนี่ยผมให้คูณ10เลยครับเรื่องนี้เนี่ยบอกตามตรงครับว่าน่ากลัวจริงๆถึงขั้นทำครอบครัวเขาเนี่ยบ้านแตกสลายขาดได้เนี่ยก็ไม่ธรรมดาแล้วล่ะครับผมว่าหนักมากเลยคือตอนที่คุณตีเล่าให้ฟังว่าที่ลูกเขาเนี่ยถึงขั้นไปนั่งกินหมูกระทะเลยเนี่ยผมว่ามันหนักมากจริงๆเลยนะครับเรื่องอะไรแบบนี้เนี่ยกลายเป็นว่าทำผิดหลักศาสนาไปซะเยอะเลยครับลูกๆเนี่ยก็คือแตกหมดเลยครับครอบครัวนี้เนี่ยก็คือไม่มีใครอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาไม่มีความสุขกันเหมือนสมัยก่อนแล้วยังไงแล้วนะครับเรื่องราวอะไรแบบนี้เนี่ยผมก็ต้องบอกทุกคนนะครับว่าจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ครับที่ผู้ฟังทางบ้านที่ชื่อว่าคุณตี้เนี่ยได้ไปพบเจอมาเป็นอะไรที่น่ากลัวจริงๆนะครับถ้าคุณไม่เจอกับตัวเองแบบนี้คุณจะไม่รู้เลยครับว่ามันน่ากลัวขนาดไหนเรื่องราวในวันนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นหลอนตามสั่งที่มีเวลายาวที่สุดในช่องของ 1LC แล้วมั้งล่ะครับผมไม่เคยเล่าเรื่องราวไหนที่เกิน1ชั่วโมงเลยสักนิดเลยใช่ไหมครับจะมีก็แต่เรื่องรีสอร์ทนครนายกหรือกฎหลอนพอพูดถึงกฎหลอนเนี่ยหลายคนก็อยากจะฟังแล้วใช่ไหมครับถ้าอยากจะฟังเรื่องกฎหลอนนะครับรบกวนช่วยคอมเมนต์กันหน่อยเดี๋ยวถ้าเกิดคอมเมนต์ไหนนะครับมีคนกดไลค์เยอะๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันครับยังไงแล้วก่อนจากไปในค่ำคืนนี้ถ้าคุณชอบเรื่องผีเรื่องราวสยองขวัญเราคือพวกเดียวกันนี่เล่าเรื่องในวันนี้นะครับจบเวลาที่เที่ยงคืนพอดีเลยกล้องอาจจะเห็นกล้องอาจจะไม่โฟกัสนะครับแต่ว่าเนี่ยครับจบที่เที่ยงคืนพอดี
เล่าไปก็ขนลุกไปจริงๆครับเรื่องราวเรื่องนี้เต็ม10ผมให้10ครับเรื่องราวนี้คุณให้เท่าไหร่ใครเราฟังเจอเรื่องอะไรแปลกๆระหว่างฟังนี่แหละครับขอให้คุณโชคดีนะครับเพราะว่าผมเองก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆดังมาจากข้างนอกเช่นเดียวกันสวัสดีครับ